สนับสนุนโดยยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยขวดสีขาวฝาสีเขียวจากอ้วยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้เราติดตามความเคลื่อนไหวกรณีไทยกัมพูชานะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นเหตุที่น่าเสียใจนะฮะที่เมื่อวานนี้ทหารไทยต้องเสียขาอีก1 นายรวมทั้งหมด7 นายจากเหตุการณ์ความไม่สงบระหว่างไทยกับกัมพูชาคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ฮะต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าทางด้านของเสนาธิการทหารกองบัญชาการกองทัพไทยท่านพลเอกมนัสจันดีเคยพูดไว้นะครับว่าเราจะไม่เสียขาอีกข้างหนึ่งเด็ดขาด6 นายพอแล้วจะไม่มีนายที่7ที่เสียขาถ้าเสียเป็นนายที่7เรามีความชอบธรรมในการตอบโต้แล้วนะครับคราวนี้กลับมาที่คำถามว่าเราจะตอบโต้แบบไหนใช้กำลังหรือส่งหนังสือล่าสุดนะฮะคุณผู้ชมท่านนายกรัฐมนตรีก็สั่งระงับนะครับที่ไปเซ็นนะที่มีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ระงับไว้ก่อนนะครับคราวนี้แหละฮะทางกัมพูชาก็บอกเดี๋ยวก่อนนะกับระเบิดที่เหยียบขอแสดงความเสียใจนะแต่มันเป็นทุ่นระเบิดเก่าตั้งแต่สมัยความไม่สงบของกัมพูชาข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรต้องชัดเจนเดี๋ยววันนี้นะฮะจะมาวิเคราะห์กันครับท่านแรกครับท่านเป็นนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขงนะครับอาจารย์ทรงฤทธิ์ผลเงินครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณทินครับส่วนขวามือของผมนะครับนายกสมาคมภูมิภาคศึกษาและอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับรองศาสตราจารย์ดร.ดุลยภาคปรีชารัตน์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะฮะที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับความตึงเครียดครั้งนี้จะนำมาสู่การสู้รบกันอีกหนหรือไม่ผมถามคำถามแรก2 ท่านอาจารย์ทรงฤทธิ์ก่อนครับตอนนี้มันกลับมาสู่เป้าหมายเดิมของฮุนเซนอีกแล้วแต่มีความซับซ้อนมากขึ้นเพราะอะไรครับยิงครั้งแรกที่เขาอยากให้เรายิงก่อนเขาต้องการให้โลกมาล้อมเราแต่เขาพลาดนะฮะแต่ทีนี้ถ้าเรายิงครั้งนี้ถ้าเรายิงก่อนโลกก็จะกลับมาล้อมเราโดยที่ไม่ต้องชวนใครนะครับเพราะว่าตอนนี้โลกมาล้อมกัมพูชาแล้วตอนนี้เกมที่ฮุนเซนต้องการคือเขาอยากจะเปลี่ยนโลกล้อมกัมพูชาเนี่ยมาล้อมไทยสังเกตไหมล่ะว่าพื้นที่ชายแดนที่มีทุ่นระเบิดอยู่เนี่ยมันมีอยู่13พื้นที่เราเสนอไปเขาขอบอกเอา5ก่อนมันก็ยังเหลืออีก8ครับนะฮะเบื้องหลังจริงๆก็คือว่ามันยังเก็บไม่หมดก็เลยไม่เปิดพื้นที่เปิดเฉพาะพื้นที่ซึ่งได้เก็บกู้แล้วเรียบร้อยครับนะครับนั่นคือจุดหนึ่งพอจุดที่2เนี่ยก็อย่างหนึ่งแหละคืออย่าลืมนะฮะว่าฮุนเซนเนี่ยเขามอนิเตอร์สถานการณ์อยู่ทุกวันครับแล้วเขาเป็นคนเดียวที่ตัดสินใจในทุกเรื่องทุกราวในกัมพูชาแล้วสิ่งหนึ่งซึ่งตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปจากจุดเริ่มต้นครับจุดเริ่มต้นก็คือว่าเขาต้องการสร้างเป็นวีรบุรุษในวงตระกูลของพวกเขาเองแต่ตอนนี้มันพลาดหมดแล้วครับพอมันพลาดหมดแล้วเนี่ยมันถึงมาบีบพวกเขาจนเขามาเข้าสู่รับข้อเสนอเราทุกข้อจากที่ไม่เคยรับนะฮะนั่นก็คือสแกมเมอร์ทุนระเบิดนะฮะแล้วก็ไอ้เรื่องอาวุธอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยมันมาอยู่ในใจความอันนี้หมดเลยแต่ทีนี้มันวิเคราะห์แล้วนะฮะก็คือว่าถ้าทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆตระกูลหุนจะไปยืนอยู่ตรงไหนสถานการณ์ของตระกูลหุนตอนนี้เนี่ยต้องถือว่างอนงันมากเพราะ1พวกเขาเกี่ยวกับสแกมเมอร์โดยตรงโลกกำลังมุ่งไปที่ตระกูลเขาถึงแม้ว่าจะไม่มีคนระบุชัดเจนว่าฮุนเซนเกี่ยวนะฮะแต่เราเห็นสิ่งแวดล้อมไหมล่ะทั้งฮุนโตและรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยนะฮะรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆที่อยู่แวดล้อมเขาเนี่ยทั้งหมดเลยแม้กระทั่งที่ปรึกษาของฮุนเซนซึ่งโอนมาเป็นที่ปรึกษาของฮุนมานัต104 คนและส่วนใหญ่ก็คือกลุ่มก้อนที่อยู่ในขบวนการสแกมเมอร์แล้วเรียบร้อยหนึ่งในนั้นซึ่งโลกและอเมริกาเนี่ยก็แบ็กลิสต์แล้วเรียบร้อยก็คือลียงพัฒน์ซึ่งชื่อไทยว่าพัฒสุภาภาเนี่ยนะครับรวมไปถึงลูกของเขาด้วยแล้วเราก็ออกหมายจับแล้วเรียบร้อยสิ่งหนึ่งซึ่งฮุนเซนพยายามจะพิสูจน์ว่าตัวเองไม่เกี่ยวเราจะเห็นว่าตั้งแต่มีการลงนามในปฏิญญาที่มาเลเซียฮุนเซนเริ่มปราบเริ่มจับ21 วันที่ผ่านมาเนี่ย
เขาส่งกลับประเทศไปแล้ว 3,400 กว่าคน โอ้3,400เลยเหรอ ใช่ ฮะ ครับ ฮะ ในห่วง 21 วันที่ผ่านมา ครับ 3,455 คน 55 คนส่งกลับ นะค นะ รับ ฮะ ในรอบ 24 วันไม่รวมวันนี้นะ อืม แล้วที่สำคัญก็คือว่าไอ้ 3,455 คนที่ว่านี้เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นคนต่างประเทศ ครับ ไม่มีกัมพูชาเลยแม้แต่คนเดียว ส่วนใหญ่ก็คือจีนและเกาหลีใต้ ซึ่งกำลังลุกกัมพูชาอยู่ตอนนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งซึ่งคุณเซนกำลังทำอยู่คู่ขนานกันไปเนี่ยนะฮะก็คือว่าฟอกตัวเองออกจากสแกม สแกม เม เม อ อ ร์ ร์นะฮะอันที่สองกษัตริย์นโรดมศรีหมุนีได้ถอนสัญชาติไอตัวเป้งๆ ที่ไปอยู่ในแบล็คลิสต์ของอเมริกาแล้วหนึ่งในนั้นก็คือเฉินจื้อนะฮะถอนสัญชาติเขมรแล้วเรียบร้อย และต่อไปสเต็ปต่อไปเราจะเห็นการถอนที่ปรึกษา 104 คน ที่มาอยู่กับคุณมานัททุกวันนี้มันอยู่ในขบวนการเดียวกันหมดคุณชิน คือเป็นขั้นตอนของการฟอกตัวเอง หนึ่งละฟอกตัว พอฟอกตัวเองแล้วเนี่ยก็ต้องจะพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าฉันไม่เกี่ยวนะฉันปราบแล้วสังเกตไหมล่ะ จับกัมพูชาได้สักคนไหมไม่มีนะครับมีแต่จีนแล้วก็เกาหลีใต้และเวียดนาม ครับ ถูกจับส่งที่บาเวตเนี่ยชัดเจนมากบาเวตนี่ถูกทลายก่อนคนอื่นเลย ครับ เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันทำอะไร แล้วก็คนเป็นเจ้าของบาเวตก็คือใครก๊กอัน อืมอืม ก๊กอันก็อยู่ในลิสต์นั้น แล้วก๊กอันเนี่ยก็ถูกไทยออกหมายจับ แล้วสิ่งหนึ่งซึ่งคนเซนพูดพยายามที่จะโบยนะครับก็คือว่าไอ้ผู้ต้องหาที่อยู่ในลิสต์ของไทยเนี่ยเขาจะไม่ส่งให้กับประเทศไทย ครับ เพราะมันมีเบื้องหลังในทางการเมืองมาหนุน ไม่ใช่กรณีเหมือนที่อเมริกา เพราะฉะนั้นนี่คือช่องว่างช่องโหว่อันหนึ่งซึ่งเราเห็นละชัดเจนว่าสิ่งที่คุณเซนพยายามจะทำก็คือว่าต้องการตีตระกูลตัวเองนี้ออกจากจีนเทาและสแกมเมอร์ทั้งหลายนะครับพอมาถึงจุดนี้แล้วยังไงล่ะ พอเขาทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะฮะแต่โลกนี้จะเชื่อไหมล่ะฮุนโตเป็นใครฮุนโตก็คือหลานอีกคนหนึ่งซึ่งไปฟอกเงินที่ยุโรปและอเมริกาคือฮุนจันทา ครับ ฮุนจันทานี่เป็นพี่สาวของฮุนโต ลูกของฮุนเองนะครับแล้วก็เคยเป็นเมียของดีวิเชีย ซึ่งมาเป็นสามีของฮุนมานาด้วยวันนี้ โอ้ยทำไมมันซับซ้อนกัน นั่นแหละ อาจารย์ นั่นแหละฮะ อาจารย์อยู่ในภาคเราฟังตามกันไหมนะ มันโยงกันไป อาจาร โย วิ ง เค กั ราะ น ห์ มานะฮะ เออ แล้วพวกเนี้ยมันอยู่ในแบ็คลิสต์หมดแล้วเรียบร้อยนะครับเพียงแต่ว่าจะประกาศหรือไม่อีกคนหนึ่งก็คือคุณจันทาเนี่ยกำลังจะถูกประกาศเร็วๆนี้โดยอเมริกา เพราะคนที่ป้อนข้อมูลต่างๆนานาเนี่ยมันไปเข้าอยู่ในระบอบเดียวกันละก็คือว่าคนให้ข้อมูลในไอ้แบ็คลิสต์ต่างๆนานาเนี่ยคือสมรังสี ซึ่งอยู่ กับอเมริกา อ่า แล้ว อเมริกา สมรังสีประกาศแล้วว่าภายในปีนี้เขาจะกลับกัมพูชา แต่ตอนนี้ตัวเขาลี้ภัยอยู่ที่ฝรั่งเศสใช่ไหมฮะ ใช่ แล้วก็ตั้งรัฐบาลเอกราชกัมพูชาแล้วเรียบร้อย และประกาศว่าเขาจะกลับ จะกลับ ปีหน้า เนี่ยภายในปีนี้ อ๋อภายในปีนี้โทษที ภาย ปี ใน นี้ ปีนี้ครับ เนี่ยคนนี้นะฮะใช่ไหมสมรังสีคนนี้นะคุณผู้ชม ใช่ครับ อ่ะ จะกลับภายในปีนี้แล้วผมเชื่อว่าเขากลับได้ เอาอย่างนี้อาจารย์ อ่ะ เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์ นน เพิ่ม ก็จะหนุน เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์เพิ่มเติมในประเด็นว่ากลับได้หรือไม่ได้อย่างไรนะครับแต่สรุปที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดคือว่าภาพให้เห็นว่าตอนนี้คุณเซมกำลังวางแผนและทำอะไรอยู่ ใช่ ในเหตุการณ์ครั้งนี้มันก็ต้องอยู่ที่ความละเมียดละไมในการบริหารสถานการณ์สำหรับประเทศไทย ใช่ เพราะสิ่งที่เขาต้องการคือเขาต้องการให้เรายิงก่อน ใช่ เพื่อเอาโลกมาล้อมเรา เปลี่ยน ซึ่งตอนเนี้ยโลกล้อมเขาอยู่ ใช่ เขาจะทำยังไงก็ได้ชิฟตัวเองออกมาฟอกตัวเอง ดันทุกอย่าง ใช่ ให้มาอยู่ที่ประเทศไทย เพราะฉะนั้นทุ่นระเบิดอันนี้จงใจใช่ไหมฮะ จงใจ โอเค อาจารย์ดุริภาคมองไงครับ ผมว่าข้อสังเกตของอาจารย์ทรงฤทธิ์ก็น่าสนใจนะครับ แล้วผมอยากจะแนะนำรัฐบาลไทยว่าถ้าฮุนเซนเขาอยากเอาโลกมาล้อมไทยเนี่ยแล้วบอกว่าไทยยิงก่อน เราก็ต้องดีเฟนต์ว่าการวางทุ่นระเบิดเนี่ยมีค่าเท่ากับยิงก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นการทำร้ายร่างกายทำให้บาดเจ็บสาหัสไม่ต่างกับการใช้อาวุธปืน ครับ ใช่ไหมครับก็ถือว่าเราจะต้องเพิ่มขนาดกิจกรรมทางการทูตหรือแปลงทรัพยากรหลายอย่าง เพื่อเป็นพลังอำนาจแห่งชาติในการรับมือกับกัมพูชา ซึ่งเขาไม่หยุดแน่นะครับคือผมขอเสนออีกมุมหนึ่งแล้วกันผมมองอย่างนี้ ผมมองว่าเป้าหมายของฮุนเซนเนี่ยเขาจะสร้างเส้นควบคุมแนวเขตแดนนะครับเพื่อปรับอาณาเขตขึงพืชเป็นแนวยาว ตามแนวเทือกเขาพนมดงรักนะครับคือเส้นเนี่ยมันมีอยู่2เส้นหนึ่งก็คือเส้นปฏิบัติการทางทหารไทยก็มีนะครับเส้น1 ต่อ 50,000ของกัมพูชาเขาก็มีกับเส้นเขตแดนจริงๆ ซึ่งบางจุดมันยัง
ปักหลักเขตแดนยังไม่ชัดเจนใช่ไหมครับก็เถียงกันอยู่ว่าเฮ้ยเราจะยอมรับแผนที่1 ต่อ 2 แสนของกัมพูชาอะไรยังไงบ้างนะครับแต่เอาเป็นว่ามันก็มีอยู่2แนวในการวิเคราะห์ในเรื่องเส้นนะครับณวันเนี้ยไอการวางทุ่นระเบิดเนี่ยผมคิดว่ามันปูเป็นแนวนะครับมันปูเป็นแนวไอเหตุเกิดณล่าสุดเนี่ยตัวลำห้วยเนี่ยมันก็อยู่จุดเชื่อมนะครับระหว่างพระวิหารกับภูมะเขือใช่ไหมครับถ้าดักสกัดทหารไทยตรงนี้ได้ทหารไทยขาขาดทหารไทยไม่กล้ารุกเข้ามาสถาปนาแนวเส้นตรงนี้นะครับถ้าอนาคตเขาอยากจะขยับโยกกำลังจากพระวิหารมาตีภูมะเขืออย่างเงี้ยนะครับมันก็สามารถกระทำได้คือเราต้องอย่าลืมนะครับว่าไอ้กลุ่มปราสาทตาเมืองรวมถึงปราสาทตาควายที่เขายังยึดไว้อยู่เนี่ยรวมถึงช่องบกสามเหลี่ยมมรกตมันเป็น4พื้นที่ที่กัมพูชาฟ้องศาลโลกนะครับแต่ตอนนี้กระแสมันเงียบไปหมดเลยนะครับผมถึงบอกว่าเฮ้ยปราสาทตาควายเราเนี่ยอยู่ในมือของเขาแล้วเขาก็นำเคสเนี้ยนะครับอยู่ในลิสต์ไปที่ศาลโลกด้วยผมคิดว่าถ้าเราพูดถึงภูมิศาสตร์การเมืองเรื่องผลประโยชน์แห่งชาติเรื่องเส้นเขตแดนผมคิดว่าฮุนเซนก็ต้องการวางแนวอาณาเขตเพื่อให้เส้นควบคุมที่ทหารเขาเข้าไปวางกำลังเนี่ยมันมีความได้เปรียบจุดไหนสู้ทหารไทยไม่ได้ใช้สงครามกองโจรโดยการเอาทุ่นระเบิดเนี่ยทิ่มแทงเข้าไปทำให้ทหารไทยขาขาดแล้วติดกับดักสันติภาพนะครับทำให้เราขยับโยกเนี่ยได้ลำบากแล้วเขาก็จะเติมกำลังนะครับฉกฉวยโอกาสมากขึ้นคือผมตั้งข้อสังเกตอย่างเงี้ยนะครับว่าคือผมแปลกใจจริงๆครับว่าพี่ทรงฤทธิ์คุณทินครับก็คือว่าถ้าเราดูภูมิศาสตร์เนี่ยที่ราบสูงโคราชเนี่ยสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับตรงขอบเทือกเขาพนมดงรักเนี่ยเอเวอเรจประมาณ200 เมตรจากระดับน้ำทะเลแต่ว่าต่ำจากเทือกเขาพนมดงรักจะเป็นเขตแดนขอบขันกัมพูชาเป็นเขมรต่ำมันสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ50 เมตรคำถามก็คือว่าทั้งที่กัมพูชาเนี่ยนะครับปริมาณการวางค่ายทหารวางกำลังระดมพลเนี่ยจะอยู่ในที่ต่ำแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขามีความทะเยอทะยานอยากได้ดินแดนนะครับถึงขนาดไต่ระดับหน่วยรบเนี่ยขึ้นมาบนที่สูงสร้างกระเช้าขึ้นภูมะเขือตอนนี้สร้างกระเช้าขึ้นปราสาทคณานะครับแล้วยังตัดเส้นทางยุทธศาสตร์อีกผิดกับทางกองทัพไทยนะครับเราอยู่บนที่สูงกว่าเขาแท้ๆนะครับตามหลักธรรมชาติเนี่ยpower projection การแสดงอำนาจเนี่ยมันต้องไหลได้สะดวกจากที่สูงลงที่ต่ำนะครับแต่เราปล่อยให้คนที่เขาเสียเปรียบภูมิประเทศเนี่ยใช้ความทะเยอทะยานไต่ระดับขึ้นที่สูงใช่ไหมครับแล้วมาเผชิญหน้ากันเราแข่งกันแย่งยื้อยึดสันปันน้ำหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแสดงว่าอะไรแสดงว่ารัฐกัมพูชามี intention มีความตั้งใจในการภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า maximize power นะครับก็คือไต่ระดับอำนาจให้สูงที่สุดตามความสูงของภูมิประเทศขึ้นมานะครับคือโลจิกแบบนี้มันขัดฝืนกับโลจิกทั่วๆไปนะครับอย่างว่าผมตะลุยชายแดนภาคเหนือเนี่ยผมเห็นฐานทหารว้าแดงอยู่บนที่สูงแถวแม่ฮ่องสอนเนี่ยว้าไต่อำนาจเนี่ยจากที่สูงในเขตพม่าเนี่ยลงมาที่ต่ำแล้วล้ำแดนไทยแต่ว่าทหารไทยจะไต่ขึ้นไปที่สูงเนี่ยกว่าเราจะตัดถนนมันยากลำบากเราถึงมีหลายจุดที่เราทำให้ว้าแดงเนี่ยล้ำแดนเข้ามาเฮ้ยแต่เขมรแดงเขมรไม่ใช่ครับเขมรสามารถไต่ระดับขึ้นที่สูงได้ผมคิดว่าเนี่ยเป็นเลกาซี่ในทางยุทธศาสตร์ซึ่งมีมาสักพักหนึ่งแล้วและผมคิดว่ากัมพูชาน่าจะทำสิ่งนี้ต่อแต่เราคำถามก็คือว่าคุณผู้ชมอาจจะฟังอยู่แล้วปล่อยให้เขาไต่ขึ้นมาได้ยังไงหรือว่ามันเป็นพื้นที่ที่ไม่มีใครสามารถที่เข้าไปได้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่เนี่ยถูกไหมมันคือผมมองหรือว่าเราไม่สามารถสู้ศักยภาพในการไต่ของเขาขึ้นมา คือผมว่าเราละหลวมปล่อยปละละเลยนะครับในการปล่อยให้เขาทิ่มแทงเข้ามาจากที่ต่ำขึ้นที่สูงซึ่งตามหลักโลจิกมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับกับอีกอย่างหนึ่งก็คือพื้นที่ในฝั่งเราเนี่ยจะเป็นอุทยานแห่งชาติหรือว่าทหารเนี่ยเวลามาตั้งด่านเขาไม่ได้ขนครอบครัวมานะครับแต่ว่าของกัมพูชาเนี่ยมันมีลักษณะที่หลากหลายกว่านั้นเยอะนะครับมีทำให้ดุลประชากรเพิ่มขึ้นมาหรือจะวิเคราะห์ในแบบไหนก็ตามเนี่ยเขามีความพยายามอยู่อีกหลายแบบเลยทีเดียวนะครับดังนั้นผมคิดว่าประเทศไทยณวันนี้เราจะต้องทำให้ดีกว่านี้ที่ทำให้ดีกว่านี้หมายถึงว่าเส้นทางยุทธปัจจัยที่เป็นเส้นทางท่องเที่ยวเส้นทางพัฒนาให้ประชาชนเข้าถึงพื้นที่ชายแดนได้ในยามสงบเนี่ยในยามสงครามมันจะต้องแปลงสภาพเป็นพื้นที่ส่งกำลังบำรุงให้เร็วให้ทันเวลาปืนใหญ่อัตราจรอาวุธหนักเนี่ยจะต้องขึ้นไปประจันหน้ากับ BM-21 นะครับในแง่ของอำนาจกำลังยิงเนี่ยให้ทันท่วงทีเราจะต้องทำให้ดีกว่านี้นะครับซึ่งยังมีอะไรต้องทำอีกมากสำหรับกองทัพไทยงั้นผมถามอาจารย์ดุลยภาคยังไม่ต้องตอบนะครับแต่ผมจะถามว่าระเบิดทุ่นระเบิดที่เหยียบล่าสุดนี่แหละฮะที่ทำให้ทหารไทย
เสียขาไปอีกหนึ่งนายอาจารย์ทรงฤทธิ์มองว่านี่คือต้องเป็นระเบิดที่วางใหม่กัมพูชาเขาแถลงว่าอย่างไรเดี๋ยวเราจะพักสักครู่คุณผู้ชมครับกลับมาแล้วคำถามสำคัญที่ผมต้องการคำตอบก็คือว่าเราจะรบหรือไม่มันจะไปถึงขั้นที่ว่าไม่ไหวละถ้าทำอย่างนี้ละเมิดอย่างนี้รบเลยดีกว่าพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ กลับมาอีกครั้งกับหลักสูตรที่ทุกคนรอคอย AI Transformation for Marketing and Media Season 2 รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกสนุกค่ะ สนุกค่ะ แปลกใหม่ดีครับ สนุกดีครับ ได้ความรู้เยอะค่ะ ได้พัฒนาความรู้ในด้านของ AI จะมีไอเดียแบบ หลักสูตรเข้มข้น 5 วัน 40 ชั่วโมง ที่จะพาคุณเจาะลึกการใช้ Generative AI ครบทุกมิติ ข้อความ เสียง ภาพ และวิดีโอ พอมาเรียนมันได้หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเยอะมากเลยครับ รู้สึกว้าวว่าแบบทุกวันนี้ AI มันก็พัฒนาไปเร็วมากๆ เราได้เห็นมันออกมาเป็นผลงานจริง รู้สึกว่าแบบตื่นตาตื่นใจดีค่ะ ได้รู้ถึงแบบเครื่องมือแล้วก็เทคนิคในการใช้ AI มากยิ่งขึ้น ได้เทคนิคในการเขียนพร้อมครับ ก็ซึ่งคิดว่าเป็นใจความสำคัญในการสร้างสรรค์ AI ออกมาครับ จริง ๆ AI ไม่ได้ยากค่ะ ถ้าได้ลองเรียนดูแล้วก็จะรู้สึกชอบมันอย่างแน่นอนครับผม ลองเปิดใจดูค่ะ ก็อยากให้มาเรียนกันเยอะๆนะคะ มันมีประโยชน์แล้วก็นำไปใช้ได้จริง ในการทำงานแล้วก็ในการเรียนด้วยค่ะ ต้องขอบคุณดีป้า ที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นนะครับ มาเรียนกันเยอะๆนะคะ พร้อมพาดูงานดิจิเทคอาเซียน 2025 มหกรรมเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีณ Impact เมืองทองธานี เรียนจริงปฏิบัติจริง พร้อมอัพสกิลด้วย AI Let's Play AI ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology วันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้ที่จังหวัดศรีสะเกษคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมีภาพจุดที่ทหารเหยียบระเบิด ตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมครับรายที่ 7 และนี่คือโพสต์ผลตรวจยืนยันเหตุระเบิดห้วยตามาเรียเป็นการลักลอบวางทุ่นระเบิดใหม่ชัดเจนนี่คือกองทัพบกโพสต์แบบนี้นะฮะใหม่ชัดเจนนะครับถือเป็นการละเมิดปฏิญญาร่วมและแสดงความเป็นปรปักษ์ส่งผลให้ข้อตกลงหยุดยิงยุติลงอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นั่นหมายความว่าข้อตกลงต่างๆทั้งรวมทั้งหยุดยิงเนี่ยมันจบแล้วนะฮะกองทัพบกบอกว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับคราวนี้สัญญาณแบบนี้ไปสอดคล้องกับโพสต์อีกโพสต์หนึ่งหรือเปล่าเป็นโพสต์ของแม่ทัพภาคที่2นะครับท่านพลโทวีรยุทธ์รักษิณท่านบอกจากเหตุการณ์ที่ปรากฏนั้นชัดเจนว่ากัมพูชายังคงมีท่าทีแห่งความเป็นปรปักษ์ต่อฝ่ายเราตามมติสมชวงเล็บ11 พฤศจิกายน 2568 กองทัพภาคที่ 2 ยุติทุกข้อตกลงนะครับเพื่อรักษาสิทธิในการป้องกันตนเองจากการถูกกระทำอย่างไม่เป็นธรรมและไร้มนุษยธรรมในครั้งนี้#ไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดกลับมาอีกครั้งกับแฮชแท็กนี้อาจารย์ทรงฤทธิ์ครับอันนี้เป็นการส่งสัญญาณหรือเปล่าครับว่าเราพร้อมรบแน่นอนครั้งนี้และอาจจะนำไปสู่การรบจริงๆมันก็อยู่ที่ท่าทีของกัมพูชาด้วย ยังไงครับตัวมือข้างเดียวไม่ดังนะฮะคือมันที่ผมบอกว่ามันกลับมาในกลวิธีเดิมของคุณเซนก็คือยั่วยุเพื่อให้เรายิงครับนะครับแล้วก็ถ้าเราดูพล็อตครั้งนี้เนี่ยหลังจากที่เหยียบระเบิดปุ๊บนะครับวันรุ่งขึ้นนะฮะพอเรามีท่าทีออกไปเนี่ยปลักสุคนออกมาให้แถลงเลยทันทีนะครับบอกว่าไอ้สิ่งที่ไทยทำเนี่ยมันเป็นการละเมิด
ข้อตกลงสันติภาพทรัมป์เขาใช้คำนี้เลยนะ สันติภาพทรัมป์พอไปเซ็นกันที่มาเลเซียก็เรียกสันติภาพทรัมป์นะฮะพูดอันนี้แหละก็คือเอามหาอำนาจเข้ามาข่มนะครับแล้วก็หลังจากนั้นในสื่อในข้างในของเขาเองเนี่ยสิ่งที่เขาเอาไปเผยแพร่ก็คือภาพที่โชว์เมื่อสักครู่นี้ภาพที่เราสื่อไทยเอามาเผยแพร่นี่แหละเมื่อสักครู่นี้นะเอาภาพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็คือภาพที่มีทหารล้อมตรงพื้นตรงที่เขากำลังเก็บสื่อของคุณมานาเอาไปเขียนเป็นภาษาเขมรนะครับบอกว่าอันนี้ใช่ไหมฮะใช่ครับอันนี้แหละเขียนว่าอะไรฮะอาจารย์เขียนบอกว่าไทยวางเองและเหยียบเองเราวางเองแล้วเหยียบกับระเบิดเองครับเพื่อที่จะสร้างสถานการณ์นี้เพื่อฉีกสัญญาของทรัมป์โอ้ เอาละคุณเซนการละครเริ่มกลับมาอีกครั้งนึงหรือเปล่าชัดเจนฮะชัดเจนนะครับแล้วเขาก็ได้พยายามที่จะบอกเสมอนะฮะอย่างมารีซิจตาก็จะเห็นไหมมารีเขาจะบอกว่ามันเป็นระเบิดเก่าใช่ครับเป็นระเบิดเก่านะครับแล้วก็เรียกร้องให้กลับมาสู่วิถีเดิมซะช่วยกันเก็บซะอะไรพวกนี้นะฮะแต่ทั้งหลายทั้งปวงนะครับก็คือสิ่งที่เขาพล็อตไว้และสิ่งที่เขาต้องการก็คือว่ามันมีความซับซ้อนมากขึ้นในแง่ของความต้องการอย่างนี้อาจารย์สมฤทธิ์ผมเข้าใจว่ามันมีความซับซ้อนนะแต่ถ้าท่าทีของกองทัพบกแม่ทัพภาคที่2เองแล้วผมเชื่อว่าคนไทยนะฮะในประเทศหลายต่อหลายคนที่รับทราบข่าวนี้ก็คงจะมีความรู้สึกใกล้เคียงกันบอกว่าเฮ้ยอีกแล้วเหรอนี่เพิ่งไปเซ็นกับทรัมป์มานะแล้วนี่ยังไงเนี่ยถูกต้องไหมฮะแล้วเรามีการพิสูจน์ชัดเจนจากกองทัพบกที่ออกมาโพสต์นะครับบอกว่านี่คือระเบิดที่วางใหม่นั่นหมายความว่าคุณก็ละเมิดทุกสิ่งทุกอย่างและสร้างสถานการณ์บางทีมันทนไม่ไหวนะบางคนก็บอกว่าอาจารย์รบไปเถอะจัดการให้มันจบเพราะเรามีความชอบธรรมแล้วเขาก็ประเมินจาก6 ขาก่อนหน้านี้เราเสียไป6 ขาแล้วเรายังไม่ยิงมาถึงกัมพูชาประเมินเราแบบนี้ใช่โอเคนะครับเพราะนั้นขาที่7นี่จะยิงไหมเพราะเราก็ประกาศแล้วถ้ามีขาที่7เราจะยิง ใช่ไหมฮะเพราะนั้นอย่าลืมนะฮะว่าฮุนเซนเนี่ยเขามอนิเตอร์เขาดูสถานการณ์ในบ้านเราซึ่งตอนนี้เขากำลังฟังอาจารย์พูดอยู่นะฮุนเซนเนี่ยก็ช่างมันโอเคขอบคุณมากชัดเจนก็นั่นนะฮะคือสิ่งที่คือฮุนเซนนี่มันเจ้าเล่ห์มากนะฮะเป็นคนที่เจ้าเล่ห์แล้วก็แก้ปัญหาแบบหน้างานจริงๆนะครับจะเอาแน่เอานอนไม่ได้วันนี้ตอนเช้าพูดอีกแบบนึงตอนบ่ายเนี่ยมันพลิกลิ้นได้ทันทีนะครับก็นี่คือเล่ห์เหลี่ยมของการที่มันถึงมีอำนาจอยู่ทุกวันนี้แล้วอย่าลืมนะฮะว่าสิ่งที่เราพูดถึงว่าทำไมเขาขึ้นมาหน้าผาได้เนี่ยนะฮะการเมืองไทยเราเนี่ยมันก็ไม่ได้แกร่งครับนะครับเราเปลี่ยนมากี่รัฐบาลแล้วนะครับแล้วก็มีวงตระกูลที่ซีปึกกันอีกต่างหากอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็อดีตแม่ทัพภาค2พูดอะไรประเทศไทยแตกกันอีกนะฮะเอาบอกสิใครนะครับคุณเซนนั่งหัวเราะแล้วทุกวันนี้นะฮะบอกเลยว่าเป็นคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยเขาลุ้นอยู่อะไรประมาณนี้นะฮะคือคุณเซนเนี่ยเข้าใจนักการเมืองไทยเข้าใจวิถีการเมืองไทยเข้าใจผลประโยชน์ที่นักการเมืองไทยในมุมมืดมีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ฮุนเซนทำมาโดยตลอดชีวิตเนี่ยฮุนเซนเป็นนายกตั้งแต่ปี 2528นะครับจนมาวางมือเมื่อ2 ปีที่แล้วก็คือ38 ปีแล้วก็ให้ลูกต่อถ้าบวกอายุของลูกเข้าไปอีกก็คือ40แต่ฮุนเซนก็ยังเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดถูกนะครับผู้อยู่เบื้องหลังก็คือทุกอย่างทุกวันนี้คือฮุนเซนเป็นผู้บริหารและจัดการและตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเอาผมให้ข้อสังเกตอย่างนี้ก็ได้ทำไมถ้าเป็นกรณีที่เวลาเรามีข้อเสนอที่ลุกกับกัมพูชาพวกเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมในที่ประชุมได้ผมยกตัวอย่างเช่น IPU เห็นไหมเราเสนอเรื่องสแกมเมอร์เข้าไปเป็นวาระของสากลที่คุณรวมแล้วคณะท่านวันมุฮัมหมัดรอแล้วคณะของกัมพูชานี่ออกไปหมดเลยนะใช่ไม่อยู่เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาจะร่วมไปทำไมจะตอบยังไงก็ไม่รู้ก็นั่นแหละเห็นไหมแต่มันก็มาจบใช่ไหมมันก็มาพอ IPU โอเคแล้วเนี่ยมันก็มายอมที่มาเลเซียเห็นไหมครับแต่นี่คือการเพี้ยงพล้ำของฮุนเซนนะครับตอนนี้ฮุนเซนต้องการที่จะพลิกเกมจากการเพี้ยงพล้ำนั้นเพราะว่าจุดหมายปลายทางของการเพี้ยงพล้ำของฮุนเซนเนี่ยมันคือการสูญสิ้นอำนาจของตระกูลฮุน
เข้าใจครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ฮุนเซนต้องทำอยู่ทุกวันนี้ทำยังไงก็ได้และทุกวิถีทางเพื่อตระกูลฮุนจะอยู่ต่อ งั้นในมุมของอาจารย์คำถามสั้นๆนิดเดียวฮะคือว่าเรามีความชอบธรรมในการตอบโต้กลับแล้วใช่หรือไม่ เราคิดว่ามันรุนแรงพอที่จะถล่มหรือยัง ถามกลับใช่ไหมฮะ ใช่ โอเคเดี๋ยวพูดคุยกันต่อ อาจารย์โดยภาคมองไงครับ เรามีความชอบธรรมในการจัดการแล้ว อย่างที่ท่านเสนาธิการทหารกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับท่านพลเอกมนัสจันดี ท่านได้พูดเอาไว้นะครับ เราจะต้องไม่มีขาที่ 7 ปรากฏว่าขาที่ 7 มาถ้ามีขาที่ 7 ท่านบอกนั้นเป็นความชอบธรรมที่เราจะยิงกระสุนปืนใหญ่ไปยังหน่วยพิกัดที่เขาอยู่อาจารย์มองไงครับ ผมคิดว่าโอกาสมันเปิดขึ้นแล้วนะครับแต่ความชอบธรรมประเทศไทยต้องสร้างและผลิตมันขึ้นมาเป็นโวหารเป็นคำอธิบายต่อประชาคมโลกนะครับผมมองอย่างนี้ผมกำลังพูดถึงว่าณวันนี้กัมพูชาวางทุ่นระเบิดมันเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงนะครับหรือเพราะว่าการวางทุ่นระเบิดเป็นการใช้ความรุนแรงอย่างหนึ่งใช่ไหมครับแต่ว่าถึงขั้นที่ทหารไทยจะเปิดศึกกำราบกัมพูชายกใหญ่ขึงพืชตลอดแนวชายแดนทางบก798กิโลเมตรหรือบุกตีพนมเปญเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไกลเกินไปในขั้นตอนนี้นะครับแต่ผมคิดว่าสิ่งที่มันสมเหตุสมผลแล้วถ้าทหารไทยอยากจะเปิดปฏิบัติการทางทหารเพื่อเอาคืนขอบเขตที่มันพอจะเป็นไปได้และเป็นเป้าที่เหมาะเนี่ยคือไปเอาปราสาทตาควายคืนเพราะว่าเรื่องนี้มันเกิดประเด็นหลักๆคือเรื่องทุ่นระเบิดแต่ปราสาทตาควายซึ่งเป็นแผ่นดินไทยแต่กัมพูชาเข้าไปยึดครองเนี่ยมันผิดอนุสัญญาออตตาวาเรื่องทุ่นระเบิดเพราะเขาวางทุ่นระเบิดใช่ไหมครับแล้วก็ผิดอนุสัญญาเจนีวาเพราะเอากองทหารเข้าไปในตั้งในโบราณสถานนะครับดังนั้นเนี่ยในหลักกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยกัมพูชาผิดเต็มๆแต่ถามว่าถ้าประเทศไทยจะชิงปราสาทตาควายคืนเราจะต้องมีคำอธิบายว่าปฏิบัติการครั้งนี้เราจะใช้คำยังไงดีถึงจะมีความเหมาะสมชอบธรรมผมก็เลยเสนอว่าให้เราใช้คำว่าปฏิบัติการพิเศษป้องกันตัวเองเพื่อสร้างสันติภาพนะครับปฏิบัติการพิเศษคือไม่ประกาศสงครามใช่ไหมครับป้องกันตัวเองก็คือใช้สิทธิ์ป้องกันกำลังพลป้องกันแผ่นดินไทยเพราะกัมพูชาเชื่อถือไม่ได้แล้วมีท่าทีเป็นปฏิปักษ์และก็กำลังรบของเรานะครับหรือการใช้มาตรการแข็งกร้าวหลายๆมิติของเรากับกัมพูชามันจะทำให้กัมพูชาเนี่ยลดความพลิกลิ้นเจ้าเล่ห์เพทุบายลดความก้าวร้าวทางกำลังทหารลงซึ่งมันจะเป็นผลดีในการกลุยทางไปสู่สันติภาพระยะยาวนะครับคือการสร้างสันติภาพเนี่ยเราสร้างฝ่ายเดียวไม่ได้เราต้องดูกัมพูชาแต่กัมพูชาทิ่มแทงแบบสงครามกองโจรด้วยการวางทุ่นระเบิดตลอดนะครับด้วยการบิดพริ้วข้อตกลงหลายๆอย่างด้วยการสร้างเรื่องที่อาจารย์ทรงฤทธิ์ว่ามานะครับไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับมันเป็นตัวบั่นทอนสันติภาพเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะเราไม่สามารถจะไปลงโทษกัมพูชาได้ไอ้คำประกาศที่ลงไปที่มาเลเซียหรือจะข้อตกลงหยุดยิงหรือจะ JBC RBC อะไรมันไม่มีบทลงโทษนะครับฝ่ายที่กระทำการฝ่าฝืนไอ้ข้อตกลงต่างๆกัมพูชาก็เลยทำแบบนี้บ่อยๆนะครับดังนั้นได้ใจก็เลยได้ใจนะครับดังนั้นถ้ากัมพูชาไม่ถูกลดความเป็นสภาพภัยคุกคามของกองทัพไทยสันติภาพไม่เกิดนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้กำลังบางอย่างผมไม่ได้หมายถึงใช้กองทหารล้วนๆหรือเปิดปฏิบัติการเป็นสเกลขนาดใหญ่นะครับแต่ผมว่าให้ใช้ตามสัดส่วนที่เหมาะสมแล้วก็มีกิจกรรมทางการทูตมีการสร้างคำพรรณนาโวหารเกี่ยวกับกิจกรรมของเราให้ดาดดื่นขึ้นในเวทีโลกถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยผมว่ากัมพูชาก็อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากสิ่งที่ฮุนเซนพลอตวางแผนไว้อย่างที่ท่านทรงฤทธิ์อาจารย์ทรงฤทธิ์ว่าเนี่ยผมว่ามันก็จะตีบตันอีกฮุนเซนก็จะกุมขมับอีกนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องเล็งไปที่ปราสาทตาควายนะครับเพราะว่าเราเสียอธิปไตยไปเรื่องนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับโอเคเดี๋ยวในมุมมองของอาจารย์ทรงฤทธิ์มองยังไงกับปราสาทตาควายจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับอาจารย์ดุลยภาคคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตพักสักครู่นิดเดียวนะฮะสั้นๆแต่ช่วงหน้าอย่าพลาดนะฮะกลับมาเพราะว่าจะมีโพสต์ของกลาโหมของประเทศกัมพูชาโพสต์ภาพออกมาแล้วบอกว่าแถลงการครับแถลงเสียใจแต่เหตุการณ์ที่ทหารไทยได้เหยียบกับระเบิดแต่เขาบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในพื้นที่ทุ่นระเบิดเก่าที่หลงเหลือจากสงครามกลางเมืองของกัมพูชาแต่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมพักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาอย่าลืมว่าเดี๋ยวจะเปิดแผนที่เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าจุดที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนแน่นะฮะเป็นเขตแดนระหว่างไทยกัมพูชาแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมจะนี่มันคือทุ่นระเบิดเก่าเหรอ พักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา หม้อหุงข้าว Seeker Electric นะครับหุงข้าวสวยขึ้นหม้อนะครับเรามีมาด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนะครับรุ่นแรกหม้อหุงข้าวดิจิตอล 1.8 ลิตรนะครับเหมาะสำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับและรุ่นที่2นะครับหม้อหุงข้าว 3D Pro 5.6 ลิตรนะครับเหมาะสำหรับร้านค้าครับเรามาดูที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับหม้อหุงข้าวดิจิตอล 1.8 ลิตรนะครับที่สามารถหุงข้าวและทำอาหารได้หลากหลายนะครับด้วย6โปรแกรมอัตโนมัติและยังสามารถตั้งเวลาหุงข้าวล่วงหน้าได้อุ่นร้อนได้นานสูงสุดถึง24 ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้าวที่หุงสุกแล้วจะเป็นยังไงครับโอ้โหข้าวเรียงเม็ดสวยฟูนุ่มแบบนี้เลยนะฮะเพราะว่าเรามีระบบเซ็นเซอร์ที่ควบคุมอุณหภูมิทั้งบนล่างนะครับสำหรับรุ่นต่อไปนะครับหม้อหุงข้าว 3D Pro นะครับของเรามีระบบ 3D Heating นะครับอุ่นรอบทิศทางนะครับที่ฝาจะช่วยลดไอน้ำมีชั้นรองไอน้ำจากในหม้อนะครับเหมือนหุงข้าวใหม่ตลอดเวลานะครับหุงข้าวครั้งเดียวนะครับสูงสุดได้ถึง50จานเลยทีเดียวนะครับใช้งานง่ายแค่ปลายนิ้วคลิกครับแถมหม้อหุงข้าวทั้ง2รุ่นนี้นะครับยังเคลือบนอนสติ๊กนะครับข้าวไม่ติดหม้อทำความสะอาดง่ายสั่งซื้อตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับสวัสดีครับผมชัยพัฒน์สีทองนะครับผู้จัดการฝ่ายไปรษณีย์เขต 8 เราได้ช่วยชุมชนในการนำสินค้านะครับที่ชุมชนผลิตนะครับเข้าสู่การจำหน่ายผ่าน thailandpostmart.com นะครับก็อยากจะฝากสินค้าของชุมชนบ้านปากน้ำปากพญาให้กับพี่น้องนะครับที่อยู่ทั่วประเทศไทยนะครับช่วยกันสนับสนุนช่วยกันอุดหนุนนะครับโดยผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับเพื่อที่จะให้ชุมชนได้เกิดความยั่งยืนนะครับสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric บริษัท HK Pharmaceutical จำกัดมุ่งมั่นพัฒนายามาตรฐานสากลประชาชนเข้าถึงง่ายกลับมาต่อครับรายการถกไปเถียงครับยังอยู่กับอาจารย์ดุลยภาสและอาจารย์ทรงฤทธิ์นะฮะคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมเรียนไปนะฮะเป็นท่านอดีตเสกองทัพไทยนะครับท่านพลเอกมนัสจันดีนะฮะท่านก็พูดถึงเรื่องว่าจะต้องไม่มีขาที่7นะอันนี้คือท่านพูดไว้เมื่อประมาณช่วงเดือนกันยายนซึ่งหลังจากที่เราลบกันแล้วถูกต้องไหมครับท่านบอกว่าเราเสียไป6ขาและขาที่7ต้องไม่เกิดคุณผู้ชมครับถ้าเกิดเรามีความชอบธรรมในการที่เราจะตอบโต้กลับนะคุณผู้ชมครับส่วนล่าสุดมีการโพสต์ออกมาเดี๋ยวท่านพูดว่าอย่างไรในกรณีนี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปตรงนั้นนะคุณผู้ชมครับผมขอไปที่แผนที่ก่อนคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมตามผมมาเรื่องของแผนที่นิดนึงนะครับว่าแผนที่เป็นจุดที่ทหารไทยของเราเหยียบทุ่นระเบิดล่าสุดนะฮะคือเมื่อวานนี้ตรงนี้ครับอันนี้คือที่มาของกองทัพไทยนะฮะ Royal Thai Army นะครับเป็นคนมีการเผยแพร่แผนที่นี้แล้วเราก็มาทำเป็นอินโฟกราฟิกให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับสัดส่วนนี่คือตามของกองทัพไทยเลยนะครับถ้าดูจุดนะฮะพื้นที่สีแดงคือกัมพูชาพื้นที่สีน้ำเงินฟ้าเนี่ยนะก็คือประเทศไทยเพราะฉะนั้นก็จะเป็นชายแดนประมาณนี้นะฮะเขตแดนปุ๊บจุดเขาพระวิหารนะฮะอยู่ทางด้านล่างเห็นหน้าจอตรงนี้ไหมครับจุดที่เหยียบกับระเบิดอาจารย์ดุลยภาสอาจารย์ทรงฤทธิ์ห้วยตามาเรียเข้ามาในแดนของประเทศไทยค่อนข้างเยอะถ้าดูจากแผนที่นะครับอันนี้สัดส่วนนี่คือเรายังไม่ค่อยแน่ชัดไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญแต่ดูแล้วมันเหมือนเฮ้ยมันเข้ามาเยอะเหมือนกันมันลึกเหมือนกันเลยนะเขาบอกนี่คือทุ่นระเบิดเก่าเพราะเพจกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาบอกว่าขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ของทหารไทยนะแต่พื้นที่ที่คุณเหยียบเนี่ยเป็นทุ่นระเบิดเก่าที่หลงเหลือจากสงครามกลางเมืองของกัมพูชาไม่ใช่การวางระเบิดใหม่ปฏิเสธข้อกล่าวหาของฝ่ายไทยที่อ้างว่ากัมพูชาวางทุ่นระเบิดเพิ่มเติมในจังหวัดชายแดนนะฮะที่จังหวัดพระวิหารอาจารย์ดุลยภาคมองประเด็นนี้ไงฮะถ้าดูจากแผนที่มันเป็นไปได้ไหมเอาแผนที่มันเป็นไปได้ไหมที่นี่คือระเบิดเก่าเหรอตัวประสาทแล้วตรงแถวเนี้ยที่เขาเหยียบแถวเนี้ยเป็นไปได้ไหมอาจารย์คือผมว่ามันค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าอยู่ในทางเขตไทยก็การลาดตระเวนของเราก็ตรวจตาตรงนี้อยู่เป็นกิจจลักษณะหรือค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับเท่าที่ผมได้ฟังจากหน่วยข่าวอยู่นะครับแต่อย่างที่ผมบอกยืนยันไปแหละครับว่าสิ่งที่จะทำร้ายทหารไทยได้โดยที่ทหารกัมพูชาไม่ต้องลงทุนหรือระดมสมรรถนะทางการอาหารเนี่ยเข้าไปแลกเรื่องของศักดิ์สงครามอะไรมากเนี่ยก็คือการลอบวางระเบิดแหละครับนะครับซึ่งเขาวางแนวขึ้นมาแบบเนี้ยถ้าเอาเข้าจริงๆเลยเนี่ยมันก็เป็นการลุกลานนะครับไม่ใช่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างเดียวแต่ว่าละเมิดอธิปไตยของไทยเพราะว่าพื้นที่สีฟ้าเนี่ยเป็นของไทยอย่างชัดเจนนะครับอย่างน้อยก็ใน
เส้นควบคุมปฏิบัติการ1 ต่อ 50,000นะครับซึ่งก็ยันกันอยู่กัมพูชาเขาก็มีเส้นของเขาพยายามจะสถาปนาแนวความมั่นคงของเขานะครับฉะนั้นผมก็คิดว่าประเทศไทยก็ควรจะต้องมีปฏิบัติการบางอย่างท่าทีของนายกรัฐมนตรีหรือสมชก็ถูกต้องแล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าก็จะต้องสร้างความชอบธรรมในคำอธิบายมากขึ้นเพียงพอหรือเปล่าที่นายกรัฐมนตรีออกมานะครับบอกว่าเราจะยกเลิกยุตินะครับระงับการดำเนินการถ้อยแถลงระหว่างไทยกับกัมพูชา Joint Declaration นะที่มีปฏิญญาของทรัมป์ที่ไปเซ็นกันที่มาเลเซียแค่นี้พอหรือเปล่าเดี๋ยวพักสักครู่คุณผู้ชมครับไปต่อกันออนไลน์คุณผู้ชมทางทีวีตอนนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับเทโรดิจิทัลใน YouTube นะครับ Facebook ถกไม่เถียง Facebook เสีย7 HD News เดี๋ยวไปพูดคุยเพิ่มเติมกันต่อในประเด็นนี้กับอาจารย์ทรงฤทธิ์และอาจารย์ดุริยภาคครับขอบคุณทั้งสองท่านในทีวีก่อนนะครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับกลับมาต่อนะครับถกไม่เถียงในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมอยู่กับอาจารย์ทรงฤทธิ์อาจารย์ดุริยภาคนะครับคุณผู้ชมประเด็นวันนี้แน่นอนพูดถึงเรื่องของความตึงเครียดระหว่างไทยกับกัมพูชาอีกรอบหนึ่งฮะหลังจากที่มีการไปเซ็นที่เขาใช้คำว่าปฏิญญาทรัมป์กัมพูชาเขาเรียกอย่างนี้นะฮะเพราะเขารู้สึกภูมิใจเหลือเกินที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นคนกลางปฏิญญาสันติภาพปฏิญญาสันติภาพทรัมป์นะครับที่เราไปเซ็นที่มาเลเซียเมื่อประมาณสัก2 สัปดาห์ที่แล้วประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าเหตุการณ์ล่าสุดที่มีทหารไทยต้องเสียขาเป็นนายที่7มันเกินไปแล้วนะฮะจริงๆมันเกินไปตั้งแต่ขาแรกแล้วนะครับไม่ควรจะต้องมาถึง7ขาแต่สุดท้ายสุดประเทศไทยเราทำอะไรในการตอบโต้สิ่งที่เกิดขึ้นอันนี้คือการละเมิดข้อตกลงทั้งหมดทั้งปวงใช่หรือไม่ท่านนายกรัฐมนตรีสั่งระงับนะครับระงับการดำเนินการตามถ้อยแถลงร่วมระหว่างไทยกัมพูชาอย่างไม่มีกำหนดแต่สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมช่วยกันโหวตกันเข้ามาก่อนที่จะไปพูดคุยกับอาจารย์ทั้งสองท่านเพิ่มเติมก็คือคุณคิดว่าเหตุปะทะชายแดนจะเกิดขึ้นอีกหรือไม่เหตุปะทะชายแดนจะเกิดขึ้นอีกหรือไม่ท่านคิดเห็นอย่างไรโหวตให้ผมหน่อยนะครับตอนนี้โหวตกันเข้ามาประมาณสัก 7,000 กว่าโหวตแล้วนะฮะเกิดไม่เกิดหรือไม่แน่ใจโหวตกันเข้ามาอยากจะฟังเสียงของประชาชนที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาอย่างต่อเนื่องได้นะครับคุณผู้ชมครับในระหว่างที่ชมรายการทาง YouTube ถ้าท่านสะดวกใจอยากจะเอฟของเอฟได้เลยนะฮะเราเอฟของได้ด้วยนะฮะอาจารย์เราขายของด้วยนะฮะสินค้านะครับใน YouTube Shopping กดได้เลยฮะสินค้าวนมาชอบอันไหนเอฟอันนั้นได้เลยนะครับอ่ะพูดคุยกันต่ออาจารย์ด้วยความเคารพเถอะมันกี่ครั้งแล้วเราก็คุยกี่รอบแล้วและล่าสุดเราเข้าใจว่าเซ็นกับประธานาธิบดีไม่ใช่เซ็นกับประธานาธิบดีเซ็นต่อหน้าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในฐานะที่ท่านก็เป็นพยานถูกต้องไหมฮะกับสันติภาพครั้งนี้ระหว่างไทยกัมพูชาเช็คแฮนด์จบแล้วนะกลับบ้านไปทำการบ้านของตัวเองเตรียมความพร้อมของตัวเองนี่ฮะเป็นภาพณวันนั้นท่านอนุทินนะครับแล้วก็คุณมเนตอันวาอิบราฮิมนะครับของมาเลเซียเป็นภาพประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งแต่จากวันนั้นถึงวันนี้ดูเหมือนไม่จบนะฮะเพราะเหตุการณ์เมื่อวานนี้ก็คือเป็นการย้ำเตือนอะไรครั้งหนึ่งนะอาจารย์ทรงฤทธิ์อาจารย์ดุริยภาคว่าเราไว้วางใจไม่ได้เลยอาจารย์ฮะแล้วตกลงท่านนายกรัฐมนตรีสั่งระงับการดำเนินการตามถ้อยแถลงแล้วนะแล้วมันจะทำให้ที่เราไปเซ็นมันสูญเปล่าหรือเปล่าอาจารย์ไม่ได้ยกเลิกนี่ครับระงับเฉยๆระงับชั่วคราวมั้งนะฮะก็ระงับโดยไม่มีกำหนดเวลานะจนกว่าสถานการณ์จะกลับมาแสดงออกถึงความจริงใจนะฮะแต่ทีนี้สิ่งที่เราต้องประเมินนะครับมันถ้ามันทั้ง4ข้อเนี่ยมันก็เหมือนเปิดช่องว่างให้ฮุนเซนเตรียมตัวหลายเรื่องอยู่นะครับหนึ่งละเรื่องทุนระเบิดที่วางไว้มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่มันจะกลับมาเก็บกู้เพื่อที่จะป้องกันตัวเองนะครับนั่นคืออันหนึ่งอันที่สองก็คือเรื่องสแกมเมอร์อย่างน้อยเมื่อเราระงับตรงนี้บทบาทของไทยในการที่จะเป็นแนวหน้าในการเผชิญในการต่อสู้กับสแกมเมอร์เนี่ยมันจะหายไปไหมเพราะว่าอันนี้มันคือประเด็นใหญ่มากของโลกแล้วนะฮะ
อันที่3นะครับสิ่งหนึ่งก็คือว่าอย่างเวลาพูดถึงทุนระเบิดเนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งเราเห็นเป็นประจักษ์มาโดยตลอดก็คือว่ากัมพูชาเนี่ยละเมิดอนุสัญญาออตตาวามาโดยตลอดนะครับแต่เขาก็พยายามจะบอกเสมอว่าไอ้ระเบิดที่เราไปเหยียบนั้นเนี่ยมันคือระเบิดเก่าครับแล้วเราก็สั่งสมพยานหลักฐานไว้มาโดยตลอดว่ามันไม่ใช่นะครับอันนี้พิสูจน์ทราบง่ายมากถ้าระเบิดรุ่นเก่าเนี่ยมันจะเป็นระเบิดคือถ้าแนวตะเข็บชายแดนไทยกับกัมพูชาเนี่ยนะฮะมันจะเป็นเขตซึ่งเขมรแดงอยู่มานานเพราะฉะนั้นทุ่นระเบิดที่วางมันจะเป็นทุ่นระเบิดที่ทำจากจีนครับเป็นส่วนใหญ่ ครับนะครับก็คือว่าวางไว้เพื่อไม่ให้ฝ่ายของฮุนเซนอะไรมาลุกพื้นที่ของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะเป็นอันนั้นอยู่แต่ที่เราไปเหยียบมาตั้งแต่ขาที่1จนถึงขาสุดท้ายเนี่ยนะฮะขาที่7เนี่ยมันคือ PMN ขีด2นะครับอันนี้คือรุ่นใหม่ที่ทำมาจากรัสเซียครับแล้วอีกอันนึงข้อสังเกตอีกอันนึงซึ่งเราก็บันทึกมาตั้งนานแล้วก็คือว่าพื้นที่ที่เราไปเหยียบล่าสุดนี้กองทัพไทยโดยกองทัพภาคที่2เนี่ยนะฮะได้ไปควบคุมพื้นที่นั้นตั้งแต่วันที่17ตุลาคมครับมาแล้วครับและเมื่อเราไปพื้นที่ตรงนั้นและควบคุมเนี่ยเราก็ได้กวาดทุ่นระเบิดทั้งหมดออกไปแล้วแล้วก็วางแนวรั้วลวดหนามไว้อย่างแน่นหนาถาวรนั่นหมายความว่าเคลียร์แล้วครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมทหารของเราเนี่ยถึงเดินแบบสบายก็เพราะว่าเราเคลียร์แล้วนะฮะถ้าเราเคลียร์แล้วยังมีกับระเบิดมันก็คิดได้อย่างเดียวคือก็แนวรั้วลวดหนามมันถูกทำลายแล้วก็ในพื้นที่ที่เราไปเหยียบนั่นแหละก็คือมันมาในยามวิกาลมันก็คือมันไม่ต้องใช้คนแบกเยอะเนี่ยนะฮะมาคน2คนเนี่ยมันก็วางได้แล้วเนี่ยก็คือระเบิดแค่นี้ใช่ครับเนี่ยนะฮะนี่คือ PMN 2นะครับไอ้เนี่ยคือทำจากรัสเซียนะฮะเป็นรุ่นใหม่ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยคุณทินฮะถ้าเป็นระเบิดรุ่นสงครามกลางเมืองในกัมพูชาเนี่ยมันจะเป็นระเบิดที่ฝังอยู่ใต้ดินนานแล้วนะครับตั้งแต่เขมรแดงต้องหนีมาตั้งแต่ปี 2522 มาไปชิดอยู่แถบนี้แล้วก็วางเป็นแนวไว้เพื่อป้องกันตัวเองนะฮะแล้วถ้าลองนึกดูว่าถ้ามันตั้งแต่ 2022 จนถึงทุกวันนี้มัน46 ปีแล้วนะระเบิดเนี่ยมันจะมีมันสนิมมันก็ต้องเกิดอยู่แล้วนะฮะแล้วรุ่นมันก็เปลี่ยนไปนะฮะรุ่นที่จีนทำเนี่ยมันจะเป็นโลหะแต่นี่มันคือพลาสติกเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยบอกยังไงก็แล้วแต่เราเคลียร์พื้นที่ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะอาจารย์ดุลยภาคเราเดินอย่างสบายใจเพราะเราเคลียร์แล้วสุดท้ายมีอีกนั่นหมายความว่าคุณก็ต้องเป็นคนมาวางมีการรับรองมาวางแต่ฟังสื่อฝั่งนั้นก็ยังบอกว่าประเทศไทยเป็นคนวางเองเหยียบเอง ซึ่งอาจารย์ดุลยภาคก็โพสต์ใช่ไหมฮะแล้วก็มีการนำเป็นข่าวเป็นภาษาอังกฤษโทษนะอาจารย์โซลิปเป็นคนโพสต์โทษทีอาจารย์โซลิปเป็นคนโพสต์ถูกต้องไหมฮะเอาขึ้นมาดูหน่อยไหมครับอาจารย์ทรงฤทธิ์โพสต์และก็ในนั้นเขียนว่าภาษาอังกฤษนะฮะมันจะค่อนข้างชัดเจนคือเขากำลังกล่าวหาเราบอกว่าไอ้ที่ทุ่นระเบิดที่คุณไปเหยียบเนี่ย mine explosion Thai self-inflicted injury ploy ใช้คำนี้นะฮะ to destroy Trump peace agreement พนมเพญโพสต์ครับโอ้โหเขียนเป็นตุไปแต่หมายความว่าไอ้ทุ่นระเบิดที่มันระเบิดเนี่ยไทยนี่แหละทำเอง self-inflicted ก็คือทำกับตัวเองกระทำกับตัวเองอ่ะ self-inflicted injury พลอยก็คือเป็นการสร้างเรื่องออกมาเพื่อให้เราสร้างเรื่องเพื่อที่จะทำลายสันติภาพที่เซ็นกับทรัมป์ที่อาจารย์ทรงฤทธิ์ได้พูดไปก่อนหน้านี้ก็หมายความก็ยังมีคนคิด หมายถึงฝั่งเขาคิดอย่างนี้แน่นอนแหละคุณผู้ชมมันคือ fake news นะฮะผมพูดได้เลยเนาะใช่ครับจบแล้วสื่อในกัมพูชา 100% นะฮะอยู่ภายใต้ตระกูลหุนหมดเลยนะฮะแต่เชื่อไหมว่าแบบนี้ออกไปคุณผู้ชมมันก็มีคนอ่านแล้วมีคนเชื่อก็แน่นอนก็เพราะว่ามันเป็นเกมซึ่งเราต้องใช้เวลาพิสูจน์พยานหลักฐานถ้าอย่างนี้คือเรากอดปฏิญญาสันติภาพทรัมป์ไว้อย่างนี้เหรอฮะอาจารย์ก็เขาบอกว่าเราอยากฉีกไงนั่นหมายความว่าถ้าเราอยากฉีกเราก็สร้างสถานการณ์เพื่อจะฉีกโอ้นี่เขามันก็คือการท้าทายมหาอำนาจนี่แหละฮะก็คือการเปลี่ยน
เปลี่ยนวิกฤตในตระกูลหุ้นเนี่ยให้เป็นโอกาสของ โอ้โห ตระกูลหุ้นอีกครั้ง แล้วเราต้องทำไงอาจารย์ดุริยภาคนี่คือวิเคราะห์อาจารย์เห็นตรงกันกับอาจารย์ทรงฤทธิ์ไหมครับว่าสิ่งที่กัมพูชากำลังวางพล็อตวางแผนเนี่ยเพื่อที่จะสุดท้ายบีบให้เราเนี่ยต้องปฏิบัติการอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อที่จะเอาความชอบธรรมบอกนี่ไงไทยยิงมาก่อน แล้วไปฟ้องโลกอีก ก็เห็นด้วยกับอาจารย์นะครับ ก็คือกัมพูชาโดยเฉพาะทางฮุนเซนหรือสื่อเครือข่ายเขาก็เก่งในการแต่งเรื่องนำเสนอเรื่องราวอ่ะแต่สำหรับประเทศไทยแล้ว ถ้าเราทหารไทยเราขาขาดเนี่ยเป็นรายที่ 7 แล้วก็ไปให้เขาแต่งเรื่องเพื่อผลักภาระไปให้กับเราซึ่งเป็นเหยื่อเขาอ่ะนะครับผมคิดว่ามันไม่ใช่มันเป็นสันติภาพที่อยู่บนพื้นฐานของความอายุติธรรม คือผมอยากจะบอกว่าณวันนี้เราพูดถึงเส้นทางความขัดแย้งและสันติภาพไทยกัมพูชา โดยมีพลังของพญาอินทรีร้อยลัดเข้ามาโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาเกี่ยวก้อยนะครับแต่ว่าอีกหลายเรื่องเลยเนี่ยที่คือเราไม่ได้ว่าจะแข็งข้อต่อโดนัลด์ทรัมป์นะครับแต่เรามีสิทธิ์จะเรียกร้องความยุติธรรม แน่นอนสิ ที่เรียกว่าความยุติธรรมสากลในระดับโลกเลยเช่นว่าณวันนี้ไอ้สิ่งที่กัมพูชาทำทุ่นระเบิดละเมิดอนุสัญญาออตตาวานะครับไปตั้งฐานทหารในโบราณสถานละเมิดอนุสัญญาเจนีวาเนี่ยมีรัฐภาคีรัฐไหนบ้างทำหนังสือประท้วงไปที่พนมเปญนะครับยังไม่มีแล้วความยุติธรรมอยู่ตรงไหนนะครับแล้วทั้งที่เราเนี่ยมีอำนาจต่อรองสูงกว่ากัมพูชาในทางเศรษฐกิจในทางการอาหารและเรามีความเป็นผู้บริสุทธิ์มากกว่ากัมพูชาแต่สิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์ทำก็คือการกดให้ไทยลงมาอยู่ในสถานภาพที่เท่าเทียมกับกัมพูชาใช่ไหมครับแล้วก็ไปลงนามในปฏิญญาคำประกาศอะไรก็ว่ากันไปซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่แฟร์เพราะว่ารัฐที่โกหกรัฐที่ทำข่าวปลอมรัฐที่ลุกลานประเทศอื่นก่อนเนี่ยกับไม่ได้รับการประณามสักกระแอะเดียวแต่รัฐที่ถูกเป็นเหยื่อที่แท้จริงคือไทยอย่างน้อยทหารไทยขาขาดรายที่ 7อันนี้คือเหยื่อนะครับกับไม่ได้รับการเหลียวแลและความยุติธรรมในระดับโลกที่เรียกว่า global justice มันอยู่ตรงไหนซึ่งเป็นสิ่งสำคัญของระเบียบโลกอยู่ในระบบคิดของอเมริกาด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะต่อรองให้มันหนักขึ้นหรือว่าส่งเสียงอะไรบางอย่างเพื่อพดุงความยุติธรรมไปที่สหรัฐขึ้นมากขึ้นการวางทุ่นระเบิดล่าสุดเนี่ยเราก็สามารถส่งไปให้ตัวแทนฝ่ายสหรัฐได้รับรู้เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วสิ่งที่พี่ทรงฤทธิ์บอกเนี่ยผมก็เห็นด้วยว่าเราระงับแต่ไม่ได้ยกเลิกซึ่งอันเนี้ยผมว่าเป็นการตัดสินใจของสมช.ที่ดีนะครับยังดียังไงครับอาจารย์ดีก็คือระงับมันคือฟรีซเอาไว้ใช่ไหมครับก็คือว่าในเมื่อคุณละเมิดเนี่ยเราก็ไม่ปฏิบัติตามข้ออื่นๆนะครับที่คุณละเมิดมาเพราะว่าคุณไม่มีความเหมาะสมในการจัดลงไว้ซึ่งข้อตกลงตัวเนี้ยนะครับไม่ได้พลุงรักษาไว้ซึ่งสันติภาพแต่ไม่ได้หมายความว่าเรายกเลิกตรงนี้เป็นโอกาสสำหรับประเทศไทยด้วยถ้าเราจะมองอีกแบบหนึ่งนะครับว่าเราจะใช้โอกาสเนี้ยในการแข่งกล้าวกับกัมพูชากดดันกัมพูชาแล้วต่อรองนำเสนอกับมหาอำนาจนะครับเช่นสหรัฐอเมริกาให้เห็นความเป็นธรรมมากขึ้นที่เราควรจะได้รับนะครับและพอเรากดกัมพูชาได้เนี่ยคือคุณเซนจะใช้ยุทธศาสตร์อย่างพี่ลงฤทธิ์ว่าคือเอาโลกมาล้อมไทยถ้าเราดีเฟนต์ดีๆสร้างคำพรรณนาบรรยายดีๆนะครับเพิ่มขนาดกิจกรรมทางการทูตให้มากเข้าเราสามารถจะเด้งกลับนะครับเป็นเอาโลกมาล้อมกัมพูชาได้อีกโสดหนึ่งถึงวันนั้นเนี่ยไอการมีคำประกาศปฏิญญาที่กัวลาลัมเปอร์ไว้เนี่ยมันเป็นผลดีเพราะกัมพูชาไม่สามารถจะเตลิดเปิดเปิงออกนอกทะเลไปหาคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติอะไรมากมายได้เพราะว่าสุดท้ายคุณต้องกลับมาที่แทร็กเดิมนะครับก็คือกลับมาคุยในสิ่งที่ร่างเอาไว้และเพราะเรายังไม่ได้ยกเลิกเราแค่ฟรีซมันไว้เฉยๆจนกว่ากัมพูชาจะพิสูจน์ได้ว่าคุณมีพฤติการที่เหมาะสมในการที่ไทยจะกลับเข้ามาคุยใหม่แช่แข็งไว้ใช่ครับใช่ครับคือผมว่ามันไม่ใช่การยกเลิกยกเลิกมันจะเป็นอีกเรื่องนึงแต่นี่เป็นเกมที่ชาญฉลาดนะครับแต่ว่าณวันนี้อยู่ที่ประเทศไทยแล้วว่าคุณจะระดมสรรพกำลังยังไงในการตีโต้หรือเปลี่ยนยุทธศาสตร์เอาโลกมาล้อมไทยของฮุนเซนเนี่ยนะครับเป็นเอาโลกมาล้อมฮุนเซนอีกนะครับด้วยพลังนะครับสำลิดผลทางยุทธศาสตร์ของทางไทยเองสแกมเมอร์เป็นหนึ่งประเด็นได้ไหมฮะที่จะเอามาล้อมแน่นอนครับเอามาล้อมแล้วกดดันไปเรื่อยๆคือแต่คราวนี้มันก็พอพูดถึงสแกมเมอร์นะอาจารย์ทั้งสองท่านและคุณผู้ชมครับมันก็กลายเป็นแบบอึกอักก็ไม่กล้าจะไปเต็มที่เพราะว่าอาจจะมีคนเข้าไปเกี่ยวข้องที่อาจจะเป็นสัญชาติไทยหรือเปล่าไม่รู้มันก็เลยอึกอักอย่างนี้หรือเปล่าแล้วกลัวสมมติเกิดทางฝั่งฮุนเซนมีลิสต์รายชื่อเอาดันเป็นชื่อภาษาไทยอย่างเงี้ย ถ้าเราไปไอ้นั่นมากปุ๊บชื่ออาจจะหลุดออกมา 2-3 ชื่อ 4-5 ชื่อ 6 ชื่อมันก็กลายเป็นว่าเราก็เลยอึกอักคือผมว่าอย่างนี้ครับคุณทินว่า
มมติฐานผมมองว่ากัมพูชาเป็นรัฐอาชญากรรม ผสมรัฐอันตพาลอ่อนๆที่ถูกฉาบเคลือบด้วยความเป็นรัฐเหยื่อรัฐที่น่าสงสารนะครับมาวันนี้เราต้องกระเทาะปอกเปลือกกัมพูชาใช่ไหมครับกระเทาะว่าเราเองเป็นเหยื่อไม่ใช่เขาเป็นเหยื่อเราน่าสงสารมากกว่าเขาและตีไปที่จุดหัวใจรายได้ของฮุนเซนหรือภาพลักษณ์ที่แย่ของฮุนเซนว่าเป็นรัฐอาชญากรรมและเรื่องวางทุ่นระเบิดหรือว่าสิ่งที่ผ่านมาตั้งแต่ปี54จนถึงลบปี58ที่ซัด BM21 เข้ามาเป็นหาฝนนี่คือพฤติกรรมของรัฐอันตพาลแบบอ่อนๆเหมือนกันนะครับถ้าเรากระชากหน้ากากตรงนี้ได้เนี่ยผมคิดว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้นแล้วผมถามสหรัฐอเมริกาหน่อยว่าสหรัฐอเมริกาก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากับรัฐที่เป็นศูนย์กลางของอาชญากรรมข้ามชาติแล้วสหรัฐก็ไม่ชอบพวกเกาหลีเหนืออิหร่านซึ่งมีพื้นฐานเป็นรัฐอันตพาลนะครับกัมพูชาก็ไม่ถึงระดับนั้นแต่มีลักษณะใกล้เคียงแต่ที่เขาปลอดภัยก็คือเขาฉาบด้วยความเป็นรัฐที่น่าสงสารนะครับเราก็ต้องกระเทาะออกแต่ผมไม่รู้นะว่ารัฐไทยจะมีศักยภาพแค่ไหนในการกระชากหน้ากากกัมพูชาแต่อย่างน้อยเนี่ยโอกาสมันไหลมาแล้วผมคิดว่าก็ อาจารย์ดุลยภาคเคยมารายการของผมหลายครั้งรวมถึงอาจารย์ทรงฤทธิ์มาในรายการหลายครั้งมันมีโอกาสทองหลายครั้งที่เกิดขึ้นและโอกาสทองต้องบอกว่านี่แหละโอกาสทองของไทยในการจัดการมันก็ผ่านไปนี่แหละโอกาสทองมาใหม่แล้วในการจัดการมันก็ไหลไปอาจารย์ทรงฤทธิ์ก็อาจารย์ดุลยภาคก็บอกว่าอันเนี้ยคือโอกาสอีกอันนึงที่เราจะสามารถที่กระชากหน้ากากได้แต่เรามีศักยภาพมากพอหรือเปล่าในการกระชากหน้ากากอาจารย์ทรงฤทธิ์มองไงครับจริงๆมันเริ่มจะเห็นผลในเรื่องสแกมเมอร์โอเคนะครับแต่ว่าคนอื่นเขาขยับเราขยับ ต้องใช้คำนี้นะคือคนอื่นเขาขยับมาตั้งนานแล้วเราขยักกันอยู่ ใช่ไหมฮะไม่ใช่ขยับนะขยับเราขยักนะไม่ใช่ขยับนะโอเคก็ดึงกันไปดึงกันมาเปิดสักทีสิชื่อนั้นชื่อนี้อะไรสารพัดนะฮะแล้วก็เห็นไหมถึงที่สุดก็มาออกหมายจับลียงพัฒน์ใช่ไหมล่ะพระสุภาภารวมทั้งลูกทั้งอะไรเนี่ยก็มันไม่มีทางเลี่ยงแล้วใช่ไหมล่ะนะครับนั่นคือจุดหนึ่งเพราะนั้นถ้าเราจะเดินต่อนะครับการระงับข้อตกลงทั้ง4ข้อเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องระงับทุกข้อแล้วเราเลือกปฏิบัติในข้อซึ่งมันลุกไปถึงตระกูลหุนนะครับคนกัมพูชาไม่ใช่ภัยคุกคามประเทศไทยนะครับภัยคุกคามประเทศไทยคือหุนเซนและวงตระกูลต้องชัดตรงนี้อาจารย์ขอบคุณอาจารย์สนธิที่เรสประเด็นนี้ขึ้นมาอีกอันหนึ่งเพื่อตอกย้ำนะครับประชาชนชาวกัมพูชากับประชาชนชาวไทยเราไม่ได้มีความขัดแย้งต่อ ใช่ครับ แต่ที่เรากำลังจะบอกคือรัฐของคุณผู้นำของคุณนี่แหละเป็นตัวปัญหานั่นแหละเหมือนอาจารย์ดุลยภาพพูดเนี่ยเหมือนอะไรเขาเรียกผ้าขี้ริ้วไม่ได้ห่อทองแต่สีเดียวกันห่ออะไรไม่รู้สีเหลืองเหมือนกันเนี่ยนะฮะก็แล้วแต่ว่าจะทานอะไรฮะถ้าทานไฟเบอร์เยอะอาจจะออกสีก็นั่นแหละฮะก็สิ่งที่เราควรทำนะฮะก็คือหนึ่งแหละก็คือสแกมเมอร์เนี่ยต้องลุกนะฮะอย่าขยับนะครับคนอื่นเขาขยับเนี่ยเราต้องเดินให้เร็วขึ้นแล้วก็ประสานกับประเทศที่เขาอยากต้องการเป็นพันธมิตรกับเราทำด่วนFBI ก็แทรกเข้าไปแล้วในกัมพูชาตอนนี้นะครับแล้วก็ที่มันอยู่ใกล้บ้านฮุนเซนมากที่สุดก็นั่นนะฮะตรงเกาะกลางแม่น้ำโขงที่เขาเรียกว่าเกาะเพชรนั่นแหละตรงนั้นเนี่ยมันเป็นสมาร์ทซิตี้ซึ่งมันร้างมาตั้งแต่โควิดแล้วกลายเป็นว่าเมื่อปราบสีฮานุวิวเนี่ยฮุนเซนให้พวกนี้ไปอยู่ที่นั่นแบบเงียบๆมานานอาจารย์เคยพูดในรายการประเด็นนี้เพราะนั้นลุกตรงนั้น FBI เขาก็มีข้อมูลตรงนี้นะครับเพราะนั้นประเทศไทยเนี่ยควรจับมือกับนานาชาตินะครับรวมไปถึงจีนด้วยตอนนี้จีนเนี่ยเขาจะแฮปปี้มากๆนะถ้าเราส่งเชอจื้อเจียงนี่ใช่ไหมฮะตรงนี้ใช่ไหมใช่ครับส่งใครนะอาจารย์เชอจื้อเจียงที่อยู่ในคุกไทยเนี่ยแหละแล้วศาลอุทธรณ์ก็ตัดสินให้ส่งแล้วนะฮะก็ส่งไปเลยนะฮะขนาดอะไรนะอุยกูก็ยังส่งเลยเพราะนั้นก็ส่งไปเลยฮะอาชญากรนั่นอีกกรณีหนึ่งเลยนะเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับเพราะนั้นควรทำให้เร็วนะครับมันแล้วก็ประสานกันให้มากขึ้นซะเพราะเรื่องแซมเมอร์เนี่ยต้องลุกฮะนั่นคืออันหนึ่งอันที่สองมันเป็นเรื่องระดับสากลก็คือเรื่องทุ่นระเบิดนะฮะเราเสนอไปว่าเราต้องเก็บกวาดให้เรียบเลยนะครับ13พื้นที่ที่มันมีอยู่ซึ่งเราก็ใช้โดรนอะไรสแกนเนี่ยเราเห็นหมดแล้วนะครับเพราะนั้นก็ต้องลุกอันนี้
นะครับลุกอันนี้ก็คือประสานไปกับออตตาวาซะประสานไปกับ AOT ซะประสานไปกับทุกองค์กรนะครับที่เกี่ยวกับทุ่นระเบิดเนี่ยให้เขามาเป็นประจักษ์พยาน ครับ โดยบอกเลยนะว่าเราเริ่มต้นจากพื้นที่ที่เราบอกว่านี่คือบ้านฉัน ครับ ฉันไม่ได้ลุกลานใครฉันปกป้องอธิปไตยของฉันฉันจะเก็บกู้ทุ่นระเบิดนี้ออกจากบ้านฉัน ครับ เหมือนที่ทำที่หนองจานและหนองยาแก้วทำเหมือนกันนะครับแล้วเปิดเลยฮะ13 พื้นที่อย่าให้กัมพูชากักที่เขากักไว้อยู่ทุกวันนี้ก็อย่างที่ผมบอกมันวางไว้ในห่วงที่สู้รบกัน อืม ถอยล่นไปมันก็วางเป็นแนว แต่ทีนี้ถ้ามันเปิดเนี่ยมันเก็บไม่ทัน ครับ มันก็คือจะประจานมันเพราะฉะนั้นเราต้องลุกอันนี้นะครับไอ้2 ข้อเนี่ยฮะสแกมเมอร์แล้วก็ทุ่นระเบิดเนี่ยทำเลยลุกไปเลยฮะแต่บนพื้นฐานที่ว่าเราทำในกติกาสากลและให้สากลเนี่ยมาเป็นประจักษ์พยานเพื่อไม่ให้มารีสุเจตาออกมาปฏิเสธ แต่เขาก็คงปฏิเสธ เพราะนั่นคือหน้าที่เขาในการรับบรีฟว่าจะปฏิเสธและสร้างเฟกนิวส์อย่างไร คุณผู้ชมครับในพูดถึงประเด็นนี้แล้วนะครับผมขอไปเรื่องนี้นิดนึงสั้นๆนะครับก็คือพอเราเหยียบกับระเบิดนะฮะทุ่นระเบิดปุ๊บเนี่ยมันมีภาพออกมาคุณผู้ชมครับเพื่อที่จะยืนยันว่าแล้วก็ยืนยันสิ่งที่อาจารย์ทรงฤทธิ์พูดบอกว่ามันเป็นพื้นที่ที่เราเคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเส้นทางที่ทหารใช้ลาดตระเวนอยู่เป็นประจำแล้วก็มีการปรับปรุงเส้นทางจนสามารถวิ่งเข้าไปได้ซึ่งมีรถเนี่ยเข้าไปรับทหารบาดเจ็บครั้งนี้นะครับในพื้นที่นี้เดี๋ยวเปิดภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะฮะซึ่งมีการขยายเส้นทางลาดตระเวนตรงนี้นะฮะก็แปลว่ามีการสำรวจหาวัตถุระเบิดก่อนหน้านี้แล้วนี่คือตอกย้ำในสิ่งที่อาจารย์ทรงฤทธิ์ได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะแล้วก็แถวๆนี้แหละถูกต้องไหมฮะที่มันเกิดการระเบิดอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็ตั้งข้อสังเกตได้นะอาจารย์บอกว่าอะไรนะไอ้รั้วลวดหนามโดนตัดโดนทำลายใช่ไหมครับแล้วเราลาดตระเวนมาก่อนหน้านี้ไม่เคยมีปัญหาเพิ่งมีปัญหาเมื่อวานนี้นั่นหมายความว่ามันเข้ามาแอบวางจนทำให้เราขาขาดพอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นด้วยความเคารพนะฮะก็มีคนโทรศัพท์มาเมื่อวานนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วันวิชิตบุญโปร่งที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกมาเปิดเผยบอกว่าพลเอกเตียเซฮาซึ่งท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชานี่นะฮะท่านโทรศัพท์ติดต่อมาฝ่ายไทยนะครับประมาณ1 ชั่วโมงหลังจากเกิดเหตุทหารไทยเหยียบกับระเบิดโดยแสดงความเสียใจและไม่สบายใจเดี๋ยวก่อนคุณกำลังจะมุ่งหวังอะไรหรือเปล่าในการทำแบบนี้คือหลังฉากแบบหนึ่งแต่หน้าฉากโอ้ฉันเสียใจนะไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นแต่พอสืบไปสืบมาอ้าวก็ระเบิดใหม่เนี่ยอ้าวก็มีการตัดรั้วลวดหนามอ้าวก็เป็นพื้นที่ที่มันลาดตระเวนก่อนแล้วเรามีระเบิดใหม่มาอ้าวก็แสดงว่าคุณมาวางใช่หรือไม่แต่ตัวเองมาบอกว่าขอแสดงความเสียใจอาจารย์ลืนภาควิเคราะห์ตรงนี้ยังไงครับว่าเขาต้องการทำอะไรหวังผลอะไรในการทำแบบนี้มันก็ไม่มีอะไรอะครับก็คือเป็นการเล่นละครไปถ้าพูดแบบ ชัดเจนเอาจบคือเราเล่นละคร ก็คือเป้าหมายสูงสุดก็คือต้องกัดก่อนล้างผลาญอำนาจกำลังรบของทหารไทยหรือว่าใช้เครื่องไม้เครื่องมือหลายอย่างที่ทำให้ทหารไทยเนี่ยบาดเจ็บล้มตายสะสมไปเรื่อยๆอะไรทำนองเนี้ยนะครับด้วยการที่ทำให้ไทยติดกับดักของคำว่าสันติภาพนะครับหรือข้อตกลงอะไรที่เป็นลายลักษณ์อักษรน่ะแต่ตัวเองก็โทรมาขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เสียใจก็ว่ากันไปเลยครับคุณทินเพราะว่าก็เป็นการคือใครทำจริงยังไงเนี่ยย่อมรู้อยู่กับตัวเองนะครับแต่ว่าเขาก็แสดงความเสียใจก็ว่าเป็นมารยาทระหว่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยแต่ลองดูดิครับทางกัมพูชาเนี่ยออกมาเรียนโสจิตาเนี่ยนะครับก็พูดว่าวางพล็อตอะไรต่างๆที่พี่ทรงฤทธิ์พูดนะครับไทยวางเองโดนเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ตรงกันนะครับเก่าอะไรก็ว่าไปพื้นที่สงครามสมัยก่อนถูกไม่ตรงกันเลยสักอย่างไม่ตรงกันเลยสักอย่างนะครับแต่ว่าผมอยากจะเตือนสติทางการไทยนิดนึงนะครับว่าการจะเตือนสติเลยเหรอเตือนสตินิดนึงหมายถึงว่าเตือนสติทางการไทยคือเตือนสติคนไทยหรือเตือนสติรัฐขอเสนอข้อแนะนำให้รัฐบาลไทยโอเครัฐบาลจะได้ชัดว่าความมั่นคงของไทยโอเคคือณวันนี้เราไปติดกับดักสันติภาพคือสันติภาพเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าเราทำฝ่ายเดียวไม่ได้มันอยู่ที่อีกฝ่ายหนึ่งคือกัมพูชาว่าจะทำให้เราไว้เนื้อเชื่อใจได้แค่ไหนนะครับแล้วสันติภาพมาวันนี้ที่กัวลาลัมเปอร์ที่มีโดนัลด์ทรัมป์ปรากฏตัวมันไม่ใช่สันติภาพที่ยุติธรรมมากสำหรับประเทศไทยใช่ไหมครับก็
มาวันเนี้ยนะครับทำไมรัฐที่มีนิสัยเกเรแบบนี้เป็นศูนย์กลางอาชญากรรมนะครับทำไมถึงได้รับข้อเสนอจากวอชิงตันนะครับเรื่องของโควต้านักเรียนเวสต์พอยต์นะครับให้กับกองทัพเขมรหรือกองทัพเขมรมีโอกาสที่ดีขึ้นในการได้รับ F16 มือ 2อะไรทำนองเนี้ยมันใช่เหรอนะครับสำหรับรัฐที่เกเรแบบนี้แล้วมันเป็นธรรมไหมสำหรับประเทศไทยซึ่งเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์กับสหรัฐมานานนะครับฉะนั้นเนี่ยเรามีการติดกับอะไรบางอย่างในการเคารพข้อตกลงสันติภาพแต่ลึกๆแล้วเนี่ยมันไม่เป็นธรรมหรือมันขัดผลประโยชน์แห่งชาติของไทยนะครับผมไม่ได้บอกว่าให้เราหักข้อตกลงสันติภาพอะไรนะครับแต่ให้เราระมัดระวังตัวเองว่าณวันนี้สิ่งที่ภาครัฐจะต้องมีสติตั้งมั่นเลยว่าอะไรมันคือผลประโยชน์แห่งชาติหรือเป้าหมายแห่งชาติที่แท้จริงนะครับคือผมจบรัฐศาสตร์มาเนี่ยนะครับแล้วผมก็ทำงานด้านความมั่นคงผมก็สอนนักศึกษาผมที่เป็นทหารหรือว่าหน่วยงานรัฐบาลเนี่ยผมสอนมาหลายปีก็จะบอกอยู่เสมอเลยนะครับว่าผลประโยชน์แห่งชาติเวลาจะจัดทำนโยบายต่างประเทศหรือนโยบายป้องกันประเทศหรืออะไรเนี่ยมันมี4ข้อบวกลบโดยประมาณนะครับ1ก็คือความอยู่รอดของรัฐนะครับเส้นเขตแดนเนี่ยบูรณภาพแห่งดินแดน2ก็คือความมั่นคงปลอดภัยของพี่น้องประชาชน3ก็คือความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจประชาชนอยู่ดีกินดีและ4คือเกียรติภูมิของประเทศมาวันนี้อย่างน้อยเนี่ยถ้ารัฐบาลใส่ใจไม่ต้องครบทุก4ข้อนะครับแต่ว่าให้ได้ประมาณหนึ่งผมคิดว่าเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ท่านอนุทินพูดว่าควรจะต้องทำอะไรตามความต้องการของคนไทยบ้างเนี่ยมันได้รับการตอบสนองอย่างสันวิผลมากขึ้นคือผมบอกตรงๆเลยว่าเนี่ยมาวางทุ่นระเบิดแบบนี้นะครับหรือว่าการยึดปราสาทตาควายหรือว่าการที่เขาไต่ขึ้นที่สูงแล้วมาลุกล้ำเราโอเคแหละนะครับมันก็มี overlapping area กันอยู่แล้วแต่การตีความแต่เอาเป็นว่าเส้นเขตแดนเราไม่มั่นคงนะครับเรามีการลุกลานจากกัมพูชามีการแข่งขันครอบครอง geopolitics กับกัมพูชานั่นคือเราก็เริ่มเสียประโยชน์แล้วในข้อหนึ่งประชาชนปลอดภัยไหมคุณเจอ BM21 ซัดเนี่ยคนประชาชนผู้บริสุทธิ์ต้องตายคาปั๊มน้ำมันนะครับผมไม่คิดว่านี่เป็นความยุติธรรมที่เราได้รับนะครับและที่สำคัญก็คือความมั่นคงปลอดภัยของประชาชนไม่มีทหารยังไม่มีความมั่นคงปลอดภัยเลยเพราะนี่เป็นขาที่7แล้วใช่ไหมครับแล้วทหารเขาฝึกมาเพื่อรบแต่เขาให้เดินลาดตระเวนแล้วอยู่ๆขาขาดโดยที่กัมพูชาไม่ได้ลงทุนมากในเรื่องกำลังรบเนี่ยทหารยังไม่ปลอดภัยผลประโยชน์แห่งชาติอยู่ตรงไหนนะครับสุดท้ายก็คือเฮ้ยเกียรติภูมิของประเทศใช่ไหมครับเราจะไปให้ทหารขาขาดประชาชนทนทุกข์ทรมานด้วยพฤติกรรมกัมพูชาอย่างเงี้ยศักดิ์ศรีอยู่ตรงไหนแล้วทั้งที่เราได้เปรียบกัมพูชาหลายอย่างแต่ถูกทรัมป์กดลงมาเท่ากัมพูชาโอเคละครับมหาอำนาจก็คือมหาอำนาจนะครับเราจะไปต่อสู้กับกงเล็บพญาอินทรีก็จะกระไรอยู่แต่มันมีวิธีการอีกมากนะครับในศิลปะการปกครองหรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่เราจะต่อรองกับสหรัฐอเมริกาเพื่อให้เราได้ผลประโยชน์มากขึ้นผมก็เลยอยากจะฝากทางรัฐบาลไทยหรือหน่วยความมั่นคงว่าก็ให้คิดถึงผลประโยชน์แห่งชาติเนี่ย3-4 ประการบวกลบเพราะว่ามันเป็นหลักพื้นฐานนะครับในเรื่องของรัฐศิลป์หรือการออกแบบปกครองพัฒนาผลประโยชน์ของรัฐนะครับเราจะต้องมั่นคงมีสมาธิในส่วนนี้นะครับอาจารย์ทรงฤทธิ์มีอะไรจะเสริมตรงนี้ไหมโอ้โหอาจารย์ดูในภาพพูดซะแบบเห็นภาพเลยนะฮะแล้วก็ฝากไปที่รัฐไทยครับ ก็สุขุมรอบคอบดีที่สุดนะฮะก็เหมือนถ้าเราจะตาต่อตาฟันต่อฟันก็ง่ายที่สุดก็คือเขาเอาระเบิดมาวางเราก็เก็บกู้แล้วก็กลับเอาไปวางฝั่งเขาตาต่อตาฟันต่อฟันถ้าจะทำนะเอาอย่างนี้เลยเอาระเบิดเขานะกลับไปวางฝั่งเขาแต่เขาก็จะขยายว่านี่คือของไทยเห็นไหมนะครับก็คือเราพูดกับรัฐซึ่งมันไม่ใช่รัฐะที่มีมาตรฐานอันใดในโลกนี้มันมีมาตรฐานเดียวคือฮุนเซนคิดยังไงมันก็ทำอย่างนั้นไม่งั้นมันไม่อยู่ในอำนาจยาวนานขนาดนี้รวมลูกเข้าไปก็40 ปีนะครับแล้วก็วิเศษวิโสหรือเปล่าก็เอาอย่างนี้คนอื่นเขาอยู่นานเนี่ยประชาชนเขาต้องดีขึ้นไหมต้องดีขึ้นสิแต่ฮุนเซนอยู่นานทำไมประชาชนแย่ลงหรือประชาชนเขาไม่รู้ตัวว่าเขาแย่ลงประชาชนอันนี้มันก็พิสูจน์อยู่แล้วรู้ตัวมันก็คือกำลาบแต่ว่าอยากจะบอกอันนึงคือตอนนี้เนี่ยซิงเกิลเกตเวย์ของกัมพูชาถูกทะลวงแล้วเรียบร้อยเหรอฮะโดยเทคโนโลยีของอเมริกานี่แหละที่เอามาหนุนให้กับสำรังสีแล้วก็นโยบายต่างๆของรัฐบาลกัมพูชาเอกราชเนี่ยได้ไปถึงคนกัมพูชาอย่างทั่วถึงแล้วณปัจจุบันนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ที่ค
คือเวลาเรามองยุทธศาสตร์ของประเทศมหาอำนาจเนี่ยมันไม่มีมหาอำนาจประเทศไหนหรอกที่หวังดีกับประเทศที่ตัวเองอยากจะไปกลุ่มนะครับมีแต่ต้องการให้เป็นริ้วล้อนะครับเพราะฉะนั้นกัมพูชาทุกวันนี้ทำไมอเมริกาให้ความสำคัญก็เพราะว่ามันอยู่ใต้อิทธิพลของจีน 100% ครับนะฮะโดยจีนก็อุปถัมภ์ไม่งั้นฮุนเซนก็อยู่ไม่นานนะถ้าไม่มีจีนนะครับก็ทุกวันนี้จีนก็เริ่มจะเขี่ยแล้วมาฮุนเซนก็ต้องมาดิ้นว่าทำไงจะแก้เกมอันนี้พวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมองต่อก็คือหนึ่งเนี่ยเรายึดโยงกับสากลอยู่แล้วเราถึงไม่ได้ตกไปเป็นผู้ต้องหาในโลกนี้นะครับกัมพูชาเนี่ยตกเป็นโจรแล้วเรียบร้อยก็เรื่องของสแกมเมอร์นะครับเพราะฉะนั้นเราขยายต่อนะครับเรื่องออตตาวาเราต้องขยายต่อเปิดโปงให้โลกเห็นซะว่าไอ้ที่เราสแกนเห็นมา13จุดนั้นเนี่ยฉายให้ทั้งโลกได้เห็นซะนะครับโดยกระทรวงต่างประเทศร่วมมือกับกองทัพภาค2ภาค1นะครับสแกนชายแดนแล้วก็ถ่ายทอดไปทั้งโลกเลยก็ได้ว่านี่คือสิ่งที่ตั้งแต่เกิดปะทะชายแดนกับกัมพูชามาเนี่ยมันมีแนวทุ่นระเบิดอันที่วางใหม่คืออะไรบ้างแล้วก็ประจักษ์พยานคืออะไรบ้างที่เราเหยียบเนี่ยเราอย่าส่งข้อประท้วงไปให้กัมพูชาอย่างเดียวเราต้องเปิดสิ่งที่เราประท้วงกับกัมพูชานั้นให้โลกได้ให้โลกรู้ให้โลกได้เห็นเลยฮะตั้งแต่เราเหยียบครั้งแรกนะฮะกี่ขามาแล้วเนี่ยแล้วมันวางตรงไหนบ้างแล้วก็ตาควายอะไรแต่ปราสาทตาควายที่เห็นเป็นพวงอยู่เนี่ยนะฮะไอ้พวกนี้มันชัดเจนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอีกอันนึงซึ่งอยากให้ประสานไปนะครับก็คือเนื่องจากว่า PMN2 เนี่ยมันผลิตโดยรัสเซียครับประสานข้อมูลไปกับทางรัสเซียซะว่าท่านขายให้กัมพูชาก่อนหน้านี้กี่ทุนขอข้อมูลความอนุเคราะห์หน่อยนะครับนั่นแหละเพื่อที่จะเอามาเล่นนะครับในก็คือเมื่อโลกล้อมกัมพูชาแล้วเราก็ต้องให้โลกล้อมกัมพูชาต่อไปและเมื่อล้อมแล้วเนี่ยผูกเงื่อนปมที่รัดให้เขาดิ้นไม่ได้นะครับตอนนี้เขากำลังหาทางดิ้นหาทางที่จะหลุดจากบ่วงในการเป็นสแกมเมอร์โดยผ่านมาที่เรื่องชายแดนนะครับก็ยังดีฮะเราตัดสินใจแค่ระงับถ้าบอกว่ายกเลิกเนี่ยเราจะเสียเปรียบทันทีถ้าอย่างนี้มีอีกเรื่องหนึ่งต่อเนื่องกันเลยนะฮะอาจารย์ทรงฤทธิ์เดี๋ยวจะไปอาจารย์ดุริภาควิเคราะห์ประเด็นนี้นะครับกระชับเพราะว่าจริงๆมันก็เราก็พูดคุยแล้วก็มีการพูดคุยกันมาระยะเวลาหนึ่งแล้วเรื่องของการปล่อยตัวส่งตัวเฉลยชาวกัมพูชากลับเฉลยศึกนะฮะกลับไป18คนก็คือรัฐบาลมีการสั่งระงับการส่งตัวกลับไปชั่วคราวมองประเด็นนี้ยังไงครับอาจารย์สมฤทธิ์ก่อนที่จะไปอาจารย์ดูก็สมควรฮะก็สมควรก็ในเมื่อว่าคุณไม่ได้แสดงความจริงใจในความเป็นมิตรนะครับแล้วก็ทำให้เราสูญเสียอะไรมาเหมือนเดิมแล้วกลับมาในอีหลอบเดิมนะครับก็สมควรที่จะระงับเช่นเดียวกันนี่คือภาพแฟ้มภาพนะฮะแล้วก็ผมแนะอันหนึ่งก็คือเจาะเข้าไปในสื่อของคุณมานาได้นะครับคุณมานาเขาจะทำบันทึกช่วยจำอยู่ทุกวันว่าเฉลย18คนอยู่เมืองไทยมากี่วันแล้วเหรอมีโปสเตอร์ประจำทุกวันเลยอันนี้เป็นสิ่งที่เขาเรียกร้องเราเนาะให้ปล่อยตัวก็จริงๆมันก็เป็นเกมนะฮะเกมที่เขากำลังจะบอกว่าเราเนี่ยไม่มีมนุษยธรรมเนี่ยเป็นอีกเกมหนึ่งอาจารย์แต่ว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการที่จะทำให้โลกได้เห็นหรอกเขาต้องการที่จะทำให้คนกัมพูชาได้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยไม่มีความเป็นมิตรนะครับแล้วเขาก็เรียกเราเสียมทุกคำแล้วก็เรียกตอนนี้สวิงไปถึงยวนนะยวนไปถึงยวนก็คือเวียดนามจำได้ไหมคำว่ายวนในภาษาเขมรแสลงเนี่ยแปลว่าพวกขี้เลื้อนนะครับเสียมแปลว่าพวกหัวขโมยเขาถึงบอกว่าเราเคลมของเขามาทุกอย่างนั่นแหละนะครับก็นี่คือสิ่งที่เขาปลูกฝังข้างในของเขามาทุกวันแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับที่เขากำลังขยายอยู่ทุกวันนี้ก็คือผมไปเห็นคลิปเมื่อสัก2-3 วันมานี้ไปถ่ายที่โรงพยาบาลของนักธุรกิจไทยที่อยู่ในกัมพูชาแล้วเขาไปปลุกกระแสบอกว่าอย่ามารักษาที่โรงพยาบาลของไทยของเสียมของเสียมเขาใช้คำว่าเสียมของเสียมไปรักษาโรงพยาบาลของประเทศอื่นที่อยู่ในนี้ นั่นแหละก็คือก็เอาแค่กระแสพวกนี้มันไม่ได้สร้างความเป็นมิตรภาพอยู่แล้วนะครับแต่มันก็มี hidden agenda ก็คือว่าสร้างความเกลียดชังเพื่อให้ตระกูลหุ่นอยู่ต่อนั่นแหละ18
เฉลยศึกเราไม่ส่งกลับอาจารย์สมฤทธิ์บอกว่านี่คือ move ที่ดีเพราะอย่างน้อยก็ต้องมีอะไรที่เรายึดได้อยู่กับเราก่อนไม่ใช่ว่าปล่อยไปง่ายๆแต่กัมพูชาต้องการมากแต่ชาวโลกเขามองไงอาจารย์อย่างเช่นสหรัฐอเมริกาจะมองไงเฮ้ย18เฉลยศึกคืนเข้าไปสิส่งตัวกลับหรือเปล่าหรือไงอาจารย์คิดว่าไงฮะทางการตามการเมืองระหว่างประเทศคือคุณมาเน่คงจะไปพูดอะไรกับทรัมป์อยู่บ้างนะครับแต่ว่าผมว่าเรื่องเฉลยศึกก็คือกัมพูชาลบแพ้ไทยไทยก็จับทหารกัมพูชามาเป็นเฉลยแต่เราดูแลตามมาตรฐานสากลนะครับก็หน่วยงานภายนอกก็เข้ามาตรวจดูต่างๆก็เห็นว่าเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานดีนั่นแสดงว่าเราดูแลเฉลยนะครับแบบมืออาชีพด้วยซ้ำไปแต่ว่าผมไม่ค่อยจะเห็นด้วยกับท่าทีของรัฐบาลที่ผ่านมาในเรื่องการปล่อยเฉลยศึกนะครับคือผมจำได้ว่า26ตุลาคมที่ไปลงนามในคำประกาศความสัมพันธ์ที่มาเลเซียเนี่ยนะครับทางประเทศไทยเนี่ยภาครัฐเนี่ยนะครับพูดชัดเจนเลยว่าจะไม่ปล่อยเฉลยจนกว่าจะทำตาม4ข้อที่ไทยขอแต่ว่าอยู่มาวันดีคืนดีเนี่ยลดเหลือแค่2ข้อใช่ไหมครับก็คือการถอนอาวุธหนักแล้วก็เก็บกู้ทุนระเบิดแล้วอีก2ข้อก็หายไปแต่ว่าศิลปะของบาร์เกนนิ่งการเจรจาเนี่ยผมว่ามันผิดรูปผมถึงไม่เห็นด้วยเพราะอะไรครับเพราะว่าเราขอ4ข้อแล้วอยู่ๆเรามาย่นเหลือ2ข้อใช่ไหมครับแล้วเราก็จะปล่อยเฉลยทั้ง18คนไปให้กัมพูชาจริงแล้วย่นเหลือ2ข้อเนี่ยปล่อยแค่9ก่อนนะครับก็คือปล่อยสักครึ่งก่อนแล้วเก็บไว้ต่อรองใช่ไหมครับครึ่งดังนั้นเนี่ยอยู่ๆถ้าปล่อยไปทั้งดุ้นเนี่ยเสียเปรียบโดยใช่เรื่องเลยใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้สถานการณ์การวางระเบิดเนี่ยเกมมันก็เปลี่ยนทำให้เราเนี่ยชะลอเรื่องนี้ออกไปโดยไม่มีกำหนดก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของกัมพูชาว่าจะเป็นปฏิปักษ์กับเราน้อยลงแค่ไหนสุดท้ายก็ฝากไว้แล้วกันว่าอยากจะฝากยุทธศาสตร์3ขาในการระหว่างประเทศนะครับเพื่อให้เรากดดันกัมพูชาทางการทูตมากขึ้น1ก็คือเราเล็งเป้าไปที่สหประชาชาติคณะมนตรีความมั่นคงเนี่ยมีมหาอำนาจอย่างเช่นสหรัฐจีนรัสเซียอังกฤษฝรั่งเศสเราเข้าไปล็อบบี้ไปพูดคุยไปสื่อสารให้มากขึ้นสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติมีกรรมาธิการย่อยว่าด้วยเรื่องของการประชุมความมั่นคงเรื่องทุนระเบิดเรื่องการพัฒนาสันติภาพส่งคนเข้าไปสังเกตเข้าไปคุยไปล็อบบี้มากขึ้นขาที่2ก็คืออนุสัญญาออตตาวากับเจนีวาไปคุยกับประเทศเหล่านี้มากขึ้นคุยกับญี่ปุ่นคุยกับออสเตรเลียให้หนักเข้าอย่างน้อยมีจดหมายประนามกัมพูชาทางไทยก็น่าจะชื่นใจหน่อยนะครับเพราะว่ารัฐบาลที่ผ่านมาสมัยคุณอิงเนี่ยไม่ได้มีเอมเป้าหมายที่ชัดเจนในการทำให้มีการประนามนะครับกัมพูชาส่วนขาที่3อาเซียนอย่างน้อยเนี่ยผมเห็นด้วยนะพี่ทรงฤทธิ์พูดมาแล้วเรื่องของเสียมกับยวนผมก็คิดว่าเราเนี่ยประกาศตัวเองแล้วว่าเราเป็นศูนย์กลางปราบอาชญากรรมข้ามชาติโอเคแม้เราจะมีปัญหาภายในการจัดการปัญหานี้นะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยภาพลักษณ์เราเด่นในอาเซียนเราดึงเวียดนามเข้ามาร่วมมือจัดการด้วยกัมพูชาจะเป็นแซนด์วิชที่ถูกประกบโดยเสียมกับยวนเนี่ยนะครับเพื่อจัดการเรื่องสแกมเมอร์กับกัมพูชาเป็นยุทธศาสตร์การตีประกบโดยกัมพูชาเป็นแซนด์วิชซึ่งในวิวัฒนาการทางประวัติศาสตร์เนี่ยกัมพูชาเสียเปรียบเพื่อนบ้านที่ใหญ่กว่าอยู่แล้วมาวันนี้ใช้แบบเดียวกันแต่มุ่งไปที่การจัดการสแกมเมอร์นะครับดึงสปป.ลาวเข้ามาด้วยแล้วก็อีกหลายประเทศผมคิดว่าถ้าเราเดินยุทธศาสตร์3ขาเราจะอยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้นในแง่ของกิจการระหว่างประเทศที่กดดันกัมพูชานะครับพูดคุยกันมาเยอะครับหลายท่านนักวิชาการหลายท่านเราพูดคุยกันมาเรื่องกัมพูชากับไทยเนี่ยมาเป็นเวลาเป็นเดือนๆนะอาจารย์เนาะแล้วเราก็มีคำแนะนำหรือว่านักวิชาการก็แนะนำหลากหลายนะวิธีการแต่ก็จะมีคล้ายๆกันอยู่หลายประเด็นเหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายสุดคุณผู้ชมคุณก็ลองดูนะฮะว่าโหวตของเราคุณคิดยังไงคุณคิดว่าเหตุปะทะชายแดนไทยจะเกิดขึ้นอีกหรือไม่เกิดไม่เกิดไม่แน่ใจโหวตกันเข้ามานิดนึงคุณผู้ชมครับแต่มีคำถามหนึ่งที่อยากจะเรียนถามทั้งสองท่านวันนี้นะการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.ระบุว่าจะปกป้องกำลังพลอย่างสุดความสามารถแต่ในเชิงปฏิบัติท่านคิดว่ารัฐบาลควรมีมาตรการเร่งด่วนอะไรฮะเอาแบบเร่งด่วนที่สุดเลยอาจารย์สองท่านมองยังไงเดี๋ยวก่อนที่จะไปตรงนั้นฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตอาจารย์ครับผมเห็นอาจารย์พูดคุยกันมานานนี่นึงฮะเนี่ยนี่นะฮะวันนี้คุยกันมานานนะฮะขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระครับถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาห
หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศ My Basin จาก Greater Pharma ก้าวสู่ 60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับคุณผู้ชมครับมีโพสต์หนึ่งที่อาจารย์ทรงฤทธิ์โพสต์เอาไว้เดี๋ยวเปิดนะแป๊บหนึ่งเป็นภาษากัมพูชาผมไม่รู้มันคืออะไรเดี๋ยวต้องให้อาจารย์ทรงฤทธิ์ช่วยผมดูนิดนึงแต่เพิ่งเปิดนะฮะขออนุญาตก่อนครับนี่ฮะแววนัวสดนะฮะคุณผู้ชมครับขอบคุณครับอาจารย์ครับยาดมสมุนไพรตรามังกรทองสูตรดอกไม้หอมนะครับได้รับรางวัล Premium Herbal Products ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอต่อยนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กนะฮะที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานครับอันนี้คือเครื่องใช้ไฟฟ้าจาก Seagull Electric นะครับหุงแบบ 3D อัจฉริยะนะครับยกระดับความอร่อยทุกจานหม้อหุงข้าว 3D Pro 5.6 ลิตรนะครับอุ่นร้อนรอบทิศทางอร่อยเหมือนหุงใหม่ตลอดทั้งวันนะครับฝาอัจฉริยะลดไอน้ำหยดนะครับข้าวไม่แฉะทุกครั้งที่เปิดนะฮะเปิดฝาจะไม่แฉะนะครับขอบคุณครับ Seagull Electric นะครับหรือท่านใดที่ชมรายการอยู่แล้วสนใจผลิตภัณฑ์อะไรตอนนี้ช็อปได้เลยนะฮะ F ของได้เลยนะครับหน้าจอตอนนี้ใน YouTube นะฮะกดไปที่ตะกร้าผลิตภัณฑ์นี่คือเรามีผลิตภัณฑ์หลากหลายสามารถที่จะ F ของได้เลยนะครับกรดไหลย้อนครับต้องวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยนะครับเนื่องจากกรดไหลย้อนเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีกรดไหลย้อนนะครับอย่าลืมฮะวันเกิดครับต้องวันเกิดครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ Compact Brake นะครับก้าวล้ำไปอีกขั้นกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดนะครับ Compact Primo Gen 2 Super Brake Grade Premium นะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology ที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกนะครับพร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณครับจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศนะครับและ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 All in Control ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอต่อนิดนึงครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะได้มาดูโพสต์ของอาจารย์ทรงฤทธิ์นะฮะเดี๋ยวอาจารย์ต้องแปลให้พวกเราฟังว่าเขียนว่าอะไรนะฮะแต่อาจารย์ขออนุญาตมอบนี่ก่อนเลยนะครับนี่ครับคุณผู้ชมของดีฮะอาจารย์ดูในภาพครับนี่คือยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ครับมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายครับจาก HK Pharmaceutical นะครับอยากให้ลองเลยฮะยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราห่านคู่นะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะนี่คือของจริงๆนะครับมาตรฐานสากลครับและอันนี้คือนวัตกรรมใหม่ครับ BrainTech Tri-Screen นะครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานได้พร้อมกันถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันด้วยความคมชัดระดับ Full HD นะครับและการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีน้ำหนักเบาด้วยนะฮะพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital อย่าพลาดนะครับตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI นะฮะรับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอต่อนิดนึงฮะคุณผู้ชมไปที่ Shopee นะฮะหรือ Lazada หรือ TikTok นะหรือ Facebook ก็ได้พิมพ์คำว่า CHOL ครีมทามือครับนี่คือครีมทามือจากชนอโรมาติกครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับที่อยู่ในนี้มือพังซ่อมได้ครับซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยนะครับมีไฮยาลูรอนิกและสารสกัดต่างๆนะที่เป็นธรรมชาติจริงๆช่วยฮะบำรุงมือแน่นอนนะครับนี่คือแบรนด์ไทยของไทยนะครับแล้ววันนี้มีไลฟ์ด้วยนะฮะมีไลฟ์ใน Shopee ไลฟ์11 ตอนนี้ไปได้เลยนะฮะไปที่ชนอโรมาติกนะฮะตอนนี้ไลฟ์กันอยู่นะฮะเซิร์ฟคำว่า CHOL อโรมาติกเดี๋ยวขึ้นเลยฮะ CHOL ครีมทามือคุณกดไปเดี๋ยวมันจะเจอเลยนะครับเป็นแบรนด์ของผมที่เราขายในศูนย์การค้ามาหลายปีแล้วนะครับได้รับการยอมรับจากชาวต่างชาติเพราะว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะไปเที่ยวไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มโคเทียแสมพารากอนคิงพาวเวอร์นี่คือหลักๆผมขายชาวต่างชาตินะครับขายมาหลายปีเพราะฉะนั้นผมมั่นใจในผลิตภัณฑ์ในสินค้าและอะไรฮะเนี่ยแบบนี้เหรออ๋อนี่ไลฟ์กันอยู่อ๋อนี่ลูกน้องผมเนี่ยโทษนะเจ้าหน้าที่ของผมน่ารักมากแต่อยากจะให้ทุกท่านไลฟ์กันอยู่ฮะแบบนี้พี่ช่วยซูมให้ผมหน่อยขอบคุณครับ นี่ฮะไลฟ์กันอยู่ตอนนี้เลยนะครับเข้าไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับน้ำมันหอมระเหยแท้นะฮะเราเชี่ยวชาญเรื่องของกลิ่นนะครับจากธรรมชาติเลยนะฮะล้วนๆฮะชนอโรมาติกขายให้ชาวต่างชาติเพราะฉะนั้นผมมั่นใจครับแล้วผมอยากให้ทุกท่านเปิดใจครีมทามือราคาเริ่มต้นเนี่ยเข้าถึงง่ายนะครับอันนี้คือชาวต่างชาติยอมรับผมก็เลยอยากให้คนไทยได้ใช้ของดีเป็นแบรนด์ของไทยนะครับลองเข้าไปเลยนะฮะคุณผู้ชมครับขอบคุณมากครับสำหรับชนครีมทามือ
โพสต์อาจารย์ขึ้นมาฮะอาจารย์ทรงฤทธิ์ครับมันคือภาษาคแมร์ ก็ไม่มี แปลว่าอะไรฮะเขาเขียนอะไรครับอาจารย์ ก็บอกว่าฮีโร่ทั้ง 18 คนที่เป็นทหารกัมพูชา อยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพไทยมาครบ 105 วันแล้ว โอ้เขียนอย่างนี้เลยเหรอ ครับ เขานับไปเรื่อยๆฮะ เขาก็จะนับทุกวัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็น 106 วัน อ๋อไอตัวสีแดงๆตัวใหญ่นี่คือจำนวนวันใช่ไหมฮะ จำนวนวันครับ 105 จำนวนวันครับ อ๋อเขากำลังประกาศกับคนในประเทศเขา ก็มวยร้อยปรำทางไง อ๋อ มวยร้อยก็คือ อ๋อ 100 กับ 5 ก็ปรำมวยร้อยปร อ๋อ ำทางไงทางไงแปลว่าวัน อ๋อ พวกนี้ก็จะเป็นมวยร้อยปรำมวยทางไง ก็คือ106 วัน ใช่ครับ โอเคครับผมฟังออกเห็นไหมอาจารย์ผมเก่งปะ เก่งมาก บางภาษากัมพูชาออกอ๋อเขาก็จะโพสต์อย่างนี้แสดงว่าเขากำลังจะสร้าง propaganda อะไรอย่างหนึ่งทำไมอาจารย์ดูครับ คือเขาต้องการตอกย้ำกับคนกัมพูชาว่าสยามเนี่ยยังจับคนของเขาอยู่ ซึ่งเป็นฮีโร่ ฮีโร่อ๋อใช้คำว่าฮีโร่ด้วยใช่ไหม ฮีโร่แห่งชาติ แล้วก็ณปัจจุบันนี้บิดาสันติภาพกำลังหาทุกทางเพื่อช่วยพวกเขา โอเค รู้จักไหมว่าบิดาสันติภาพ โอเค ก็คือฮุนเซน อ่ะคุณผู้ชมครับเรามาถึงพอสมควรนะฮะอยากจะไปดูโหวตกันนิดนึงได้ไหมฮะคุณผู้ชมโหวตกันมาเข้ามานะครับคุณคิดว่าเหตุปะทะชายแดนไทยจะเกิดขึ้นอีกหรือไม่มาดูฮะคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่โหวตกันเข้ามา 12,000 กว่าโหวตเลยนะฮะคิดเห็นอย่างไรคุณผู้ชมดูกันฮะคิดว่าเกิดขึ้นเนี่ย 77% อาจารย์ทรงฤทธิ์อาจารย์ดุริยภาคไม่เกิดขึ้นอยู่ที่ 15% ไม่แน่ใจที่ 8% นั่นหมายความว่าเสียงเกินครึ่งหนึ่ง77% เลยคิดว่ามันจะน่าจะมีการปะทะกันเกิดขึ้นซึ่งจริงๆเราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมครับเพราะมันไม่ได้เป็นผลดีกับใครเลยนะฮะเรื่องของความรุนแรงนะครับแต่สุดท้ายสุดทั้งสองท่านมาวิเคราะห์กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เห็นว่ากัมพูชาเขาเล่นเกมอะไรอยู่นะครับที่เราต้องพึงระวังและอาจารย์ดุริยภาคก็ได้แนะนำทางภาครัฐไปแล้วนะฮะว่าต้องทำอะไรยังไงอาจารย์ทรงฤทธิ์ก็อธิบายต่างๆเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเราคงต้องติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดต่อนะครับและวันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านที่มาร่วมรายการกับเราเพราะว่าจริงๆคืออาจารย์รถมาแล้วฮะเรียกรถให้อาจารย์ไม่ต้องรถอ๋อครับ รถแกรบเราเรียกรถแกรบให้แล้วนะฮะถ้าซื้อรายการเราจะเรียกชื่อเต็มๆแต่โอเคสรุปสุดท้ายสุดอาจารย์ก่อนที่อาจารย์จะไปสั้นๆนิดเดียวฮะสมช.บอกว่าจะปกป้องกำลังพลอย่างสุดความสามารถเชิงปฏิบัติท่านคิดว่าต้องทำยังไงมาตรการเร่งด่วนที่สุด1 อย่างเลยฮะ หนึ่งก็คือบูรณาการสามเหลี่ยมเหล็กแห่งอำนาจของชุมชนนโยบายยุทธศาสตร์ของไทยเนี่ยให้มีเอกภาพ ซึ่งตอนนี้ทำได้ดีก็คือสมช.กระทรวงต่างประเทศแล้วก็กระทรวงกลาโหม ผมเห็นการแถลงร่วมระหว่างบิ๊กเล็กกับท่านศรีอาศักดิ์แล้วก็ชื่นใจนะครับที่ผ่านมาเนี่ย3 หน่วยงานอาจจะมีเอกภาพบ้างไม่มีเอกภาพบ้างนะครับแต่ว่าณวันนี้เป็นเนื้อเดียวกันมากขึ้นนะครับก็ต้องทำทุกอย่างในการปกป้องชีวิตทหารไทย แล้วก็ผลประโยชน์แห่งชาติ4 ประการโดยสังเขปที่ผมบอกไปถ้ารัฐมีสมาธิแน่วแน่แล้วเดินไปตามคันลองเนี่ยนะครับแต่ก็ไม่ทิ้งเรื่องสันติภาพนะครับแต่เอาสันติภาพมาในที่ถูกที่ควรตามการเวลาที่เหมาะสมผมคิดว่าเราจะอยู่ในการรักษาผลประโยชน์แห่งชาติควบคู่กับมีความสง่างามขึ้นบนเวทีโลกด้วยนะครับอาจารย์ทรงฤทธิ์คำถามเดียวกันสั้นๆครับก็ใช้เทคโนโลยีฮะตรวจการติดสัญญาณกันขโมยก็ได้พอเรือน้ำมาตัดปุ๊บสัญญาณดังนะครับแล้วก็ไอช่องที่เขาขึ้นมาเนี่ยมันไม่เลือกขึ้นมาในพื้นที่ที่มันลำบากอยู่แล้วแต่มันก็ลำบากอยู่นะครับก็คือว่าไอแนวที่มันเผชิญหน้าอะไรพวกนี้เนี่ยควรมีกล้องวงจรปิดหรือโดรนตรวจการตลอด24 ชั่วโมงนะก็เพื่อเซฟคนของเราแต่เราก็จะได้หลักฐานว่ากัมพูชานั้นกำลังทำหน้าที่แบบไม่สร้างสรรค์อยู่เช่นเดิมขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านอาจารย์ครับอาจารย์สมฤทธิ์ขอบคุณครับ อาจารย์ดุริยภาคขอบคุณมากครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามครับทั้งหมดคือถกไปเถียงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
หากคุณไม่อยากพลาดถกไม่เถียงตอนเด็ดๆและไม่อยากพลาดเทคนิคความรู้แนวทางในการต่อสู้กับปัญหาที่สักวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเทโรดิจิทัลนะครับเป็นกำลังใจให้กับถกไม่เถียงด้วยครับมีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไรเรามีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียงเพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียง